นับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้ยังติดตามต่อเนื่องนะครับกับวงการศรีกากีครับอย่างนี้ผมพูดอยู่เสมอนะครับว่าตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชนและผมขอยืนยันตรงนี้นะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ 200,000 กว่านายนะครับส่วนใหญ่นะก็ยังเป็นที่พึ่งของประชาชนอยู่นะครับแต่อาจจะมีแค่บางส่วนเท่านั้นนะฮะที่ตอนนี้มีปัญหาทำให้ภาพรวมของตำรวจในสายตาของประชาชนก็อาจจะอยู่ในยุคที่ถือว่าต้นทุนต่ำแล้วเราจะแก้ยังไงผมว่าตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดของตำรวจเนี่ยมันเริ่มต้นจากบุคคลไม่กี่คนที่อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันหรือเปล่าแต่จริงๆถ้ามองลึกๆลงไปมันทำให้เห็นถึงโครงสร้างทำให้เห็นถึงปัญหานะครับในภาพรวมใหญ่และเราจะช่วยกันนะสะท้อนเรื่องของปัญหาของวงการตำรวจออกมาในมิติไหนได้บ้างเพื่อที่จะพัฒนาและทำให้ตำรวจที่เป็นที่พึ่งของประชาชนเป็นที่พึ่งของประชาชนได้จริงๆผมขอแนะนำก่อนนะครับ2ท่านตำรวจนะฮะท่านหนึ่งนี่คือรุ่นใหญ่นะครับท่านผู้การแต้มนะครับท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะครับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับข้างๆท่านครับท่านพันตำรวจโทธีรวัตรปัญญาธรรมกุลนะฮะหรือว่าสารวัตรโอ๊ตนะครับเลขานุการประจำกมทความมั่นคงครับสวัสดีทั้ง2ท่านครับครับส่วนซ้ายมือของผมครับท่านสสท่านนี้ฮะก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องของการปฏิรูปตำรวจนะครับคุณผู้ชมครับท่านเป็นสสกทมและรองเลขาธิการพรรคประชาชนนะครับท่านปิยรัตน์จงเทพหรือว่าสสโตโต้ครับสวัสดีครับขอบคุณทั้ง3ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเอาอย่างนี้เนี่ยฮะท่านผู้การแต้มเกษียณมาพักใหญ่ๆแล้วนะฮะแต่ก็ยังคลุกคลีอยู่ในวงการนะฮะแล้วก็ให้ความคิดเห็นต่างๆนานาโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของตำรวจด้วยนะครับแต่ผมขออนุญาตข้ามท่านไปก่อนตามสบายเพราะว่าผมเมื่อวานนี้รุ่นใหญ่นั่งอยู่ในรายการนะฮะท่านวิรุธนะครับวันนี้รุ่นน้องรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่เอาอย่างนี้เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นสำหรับตำรวจรุ่นใหม่อย่างสารวัตรโอ๊ตเอาความรู้สึกตอนนี้เลยฮะเป็นยังไงเอาความรู้สึกไหนก่อน ความรู้สึกที่มีการออกมาเปิดเผยเรื่องราวต่างๆนานาและคุณก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งที่ออกมายืนหยัดว่าผมรับไม่ได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วกล้าพูดกล้าแสดงความคิดเห็นครับคุณไม่ห่วงเรื่องของอนาคตของตัวเองเลยเหรอฮะก็เอาพูดตรงๆคนก็หลายคนก็บอกทำไมกล้าผมบอกผมไม่กล้าผมกลัวผมกลัวกลัวอะไรผมก็กลัวเรื่องทั้งความก้าวหน้าในอาชีพการงานกลัวทุกอย่างนะครับแล้วก็แต่สิ่งที่ผมกลัวมากกว่าก็คือกลัวลูกผมเนี่ยจะได้สังคมแบบนี้ส่งต่อสังคมแบบนี้ให้ลูกคือวันนี้มันเป็นโอกาสที่ดีในการออกมาพูดออกมาเรียกร้องเนาะซึ่งผมก็คิดว่าผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ต้องรับผิดชอบกับเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าบรรยากาศตำรวจในตอนนี้ครับผมก็รู้สึกมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะในฐานะตำรวจเนาะแล้วก็เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของหลายๆท่านเองครับคือมันเป็นบรรยากาศที่เถียงกันไปเถียงกันมาแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าตำรวจเราก็ปฏิบัติตามกฎหมายอยู่แล้วเรามีกฎหมายเป็นหลักถ้ามันมีการปฏิบัติตามกฎหมายบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมเป็นธรรมผมว่าปัญหาก็ไม่ได้เกิดอะไรครับคุณโตมาในแฟลตตำรวจใช่ครับผมเป็นลูกตำรวจชั้นประทวนถูกต้องไหมฮะถูกครับการซื้อขายตำแหน่งไม่รู้นะคุณเคยได้ยินในเรื่องเล่าในอดีตจากยุคของคุณพ่อจนมาถึงยุคตัวเองมันมีอยู่ก็ผมได้ยินมาแล้วกันแต่ตั้งแต่ผมจบจนถึงทุกวันนี้ผมไม่เคยเสียเงินเสียทองกับเรื่องพวกนี้นะครับก็เราก็ใช้แรงใช้การทำงานนะครับแล้วก็จนได้รับการแต่งตั้งโปรโมทเป็นสารวัตรอะไรตอนนั้นเพราะตอนขึ้นเราก็ขึ้นในเวรผู้จัดการแล้วก็ได้ไปมีโอกาสติดตามผู้บัญชาอะไรอย่างเงี้ยมันก็แต่ว่าถามว่าซื้อตำแหน่งของผมอ่ะก็ได้ยินมาแต่ว่าประสบกับตัวเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีมาคนมาติดต่อแล้วก็ไม่มีตังค์ด้วยครับเอาตรงๆไม่มีตังค์เพราะฉะนั้นคุณเติบโตมาในการหน้าที่การงานตัวเองโดยที่ไม่ต้องจำเป็นต้องเสียเงินสักบาทสักตังค์ในการขึ้นตำแหน่งไม่มีของผมมันไม่มีท่านผู้การครับมีจริงหลายคนยืนยันซื้อขายตำแหน่งแต่สุดท้ายถามหาหลักฐานอยู่ไหนคืออย่างนี้ไอการโจทย์จันทร์ว่าซื้อขายตำแหน่งเนี่ยว่ามีจริงหรือไม่จริงผมพูดให้ฟังว่ายุคอดีตพวกผมนะมีเขาเอางานจับใครอย่างผมนี่สมัยก่อนผมเป็นสารวัตรเป็นสอบสวนเป็นสืบสวน
จริงๆถ้าผมไม่มีเรื่องนะครับ ยังไงผมก็เป็นผู้บัญชาการนครบาลเพราะลายผมไปงั้น แล้วก็ไม่มีใครห้ามได้ด้วย ผมใครเป็นผู้การนครบาลหนึ่งหรือผู้การเหนือสมัยก่อนนี่ต้องเป็นผู้บัญชาการหมดนครบาลหมดเข้าใจไหมแต่มันมาเปลี่ยนมันมายุค ยุคไหน นักการเมืองอยู่ยุค2 ยุคที่ทำให้องค์กรตำรวจตกต่ำมาก อ้าวเดี๋ยวก่อนนะ ยุคหนึ่ง ด้วยความเคารพท่านกำลังบอกว่าในยุคการเมืองเหรอฮะความหมาย ยุคการเมืองการเมือง คือตำรวจ เข้าไป ที่ทุกวันนี้ที่เป็นอย่างนี้ เพราะว่าการ เมืองเขาไป กี่ยวข้ แทรกไงก็นักการเมืองเขาไปแทรก โอเคฮะเชิญฮะเชิญ ผมไม่ได้บอกถ้าคุณก็รู้อยู่แล้วยุคไหน เอาว่ายุคนั้นเนี่ยขนาดจะตั้งผู้กำกับจะแต่งตั้งผู้กำกับเนี่ยมีรองผู้กำกับเนี่ยเดินทางไปฮ่องกงเนี่ย400-500 คนเพื่อสสพาไปดูตัว เดี๋ยวนะ อ้าว ไปฮ่องกงเพื่อให้ไปดูตัว ให้ไปดูตัวว่าคนเนี้ยจะให้มาเป็นผู้กำกับในพื้นที่เราดูแลเลือกการเลือกตั้ง แล้วคุณรู้ไหมว่าไอ้รองผู้กำกับที่ไปกับสสนั่นมันไปจ่ายเงินกับผู้บัญชาการตำรวจพบตรป่ะไม่ใช่ มันก็จ่ายให้ไอ้สสนั่นแหละไอ้สสนั่นเอาเงินไป แล้วก็พึงนี้ก็ใกล้ชิดผู้ถืออำนาจไงก็ขอผู้ใหญ่นายกหรืออะไรต่างๆไอ้พรรคไอ้สีไอ้ยุคนั้นน่ะก็บอกเลยมึงไปอยู่โน่นไปอยู่นี่คุมเลือกตั้งตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นตำรวจเนี่ยเสียมาตั้งยุคนั้น และต่อมาก็มาอีกยุคธมินนี่ครองอำนาจหลายปีมากประมาณ8 ปีนี่ซื้อขายตำแหน่งแบบล้วนๆไม่ได้ซื้อขายตำแหน่งอย่างเดียวยังจ่ายเงินป้องกันตำแหน่งอีก มีป้องกันตำแหน่งแชมป์ แล้ว ก็ต้องจ่ายเพื่อป้องกันตำแหน่งแชมป์อย่างเงี้ย คุณน่ะไปเช็คเลยว่าใครแล้วเขาลือทั้งประเทศลือทั้ง ท่านผู้การผมไม่ได้กวนนะแต่คือลืออย่างเดียว ไม่ใช่ลือ มีหลัก ทุกหลักฐานไปถามตำรวจรู้น้องนี่ยังถามว่ายุคเทอร์มินยุคไหนถ้าเขากล้าบอกแต่เราไม่บอก เราไม่บอก แต่ผู้จะฟังโอเค แต่ทุกคนเนี่ยไม่เอายุคเนี้ยมาพูดเลยไม่เอายุคเทอร์มินมาพูด ครับ ยุคเทอร์มินนี่แสบที่สุดชั่วที่สุดกินเงินตำรวจมากที่สุดไอ้อย่างเงี้ยเอาเปรียบมากที่สุด คือเป็นที่รู้กันในวงการ แล้วถ้าเอางี้ดีกว่าถ้าเขาจะเอาลูกน้องไปอยู่ตรงนี้นะเขาเอาส่วนกลางเนี่ยไปจับแล้วให้ตั้งย้ายแล้วเอาคนเข้าไปอยู่นี่คุณจำไว้ไอ้คนเนี่ยไม่มีใครเปิด เรายังไม่ต้องเปิดก็ได้นะฮะท่านนะ อะไรผมจะเปิด อย่าเพิ่งเปิดก็ได้นะเอาเล่าแค่สตอรี่แบ็คกราวด์ ไอ้คนเนี้ยไอ้เนี่ยลองไปเช็คดูดิว่าใครแล้วสารวัตรโอ๊ตพยักหน้าเมื่อกี้นี่คือเห็นด้วยกับตรงนี้ฮะหรือมีข้อมูลตรงกันเหรอฮะ กำลังฟังเข้าใจอยู่ครับกำลังนึกตามครับ เพราะฉะนั้นคือวงการตำรวจที่มีการซื้อขายตำแหน่งอย่างรุนแรงคือ2ยุคนี้ที่ท่านกำลังจะพูดแต่นี้พอมายุคบิ๊กต่ายมันมีพรบตำรวจปี65ผมเนี่ยเป็นอนุกรรมการในการร่างกฎหมายตัวนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยพรบปี65ผมก็ไม่พอใจเท่าไหร่ครับเพราะเราเสนอไปเนี่ยมันน่าจะดีกว่านี้ครับแต่พอไปถึงฝ่ายการเมืองเพื่อสสนี่แหละเพื่อการเมืองเพื่อรัฐบาลไม่ยกผ่านให้บอกให้ไปแก้จึงได้ออกมาแค่นี้คือในการบริหารงานบุคคลและมีคณะกรรมการอีก2 คณะเพิ่มมาคือคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมเหมือนศาลปกครองชั้นต้นมาอีก1 คณะและอีกคณะหนึ่งก็คือคณะกลตลคณะการรับเรื่องราวร้องทุกข์คือประชาชนได้รับความเดือดร้อนตำรวจมาร้องอันนี้แต่ถ้าตำรวจได้รับความเดือดร้อนแกล้งไปกปตลตัวนี้ก็มีพรบนี้ขึ้นมาแล้วมีการเขียนในการแต่งตั้งกฎหมายไว้พอสมควรอย่างเช่นคนจะเป็นพบตรต้องมี1 2 3อะไรคนจะขึ้นเป็นรองพบตรต้องใช้ 100% หมายความว่าเรียงตามดับไหลเลยมึงแซงกันไม่ได้อาวุโส 100% ตรงเป๊ะไปโอเคถ้ามาต่ำกับผู้บัญชาการจะใช้ 33%หมายความว่าใน100 คนอาวุโสไป 33%อีก 67%ไปว่ากันยกตัวอย่างเมื่อปีที่แล้วกองบัญชาการนครบาลมีตำแหน่งว่างพุ่มกับ4 ตำแหน่งคุณ33 ตำแหน่งไปเท่าไหร่คนครึ่งหรือคนหนึ่งนั้นมีสิทธิ์ที่จะแต่งตั้งเรื่องความรู้ความสามารถและบวกอาวุโสหน่อยด้วย3 คนนะดังนั้น
พอพรบ65ออกมาเนี่ยมันก็เข้ารูปเข้ารอย อืม ขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น แต่ว่าไอ้ว่าคือการซื้อขายตำแหน่ง ผมถามว่าคุณจำไว้เลยนะครับ ทุกว่าถ้าผมจะซื้อตำแหน่งเนี่ย ฮะ ผมจะเดินไปหาผบบอกผบช่วยผมหน่อยผมเอาตังค์ไปเนี่ยคุณกล้าเดินขึ้นไปไหมน้องนี่กล้าเดินขึ้นไปไหม โอ้ย แล้วนะไอ้ อย่า คน อย่าว่าแต่กล้านะเข้าถึงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย แต่เนี่ยไอ้คนที่จะมาเนี่ย คือไอ้เพื่อที่นายหน้าไงไอ้เพื่อที่มาบอกเอาหน้า เอเจนต์ ฝาก เอเจนต์ ได้อันนี้มานี่ไงแล้วผมถามว่าไอ้คนที่มาเนี่ยเหมือนยกอย่างสสเนี่ยสสเอาเงินไปให้ผบป่ะ ฮะ ไม่มี แม่กินหมด โอเค ส่วนยุคที่มีผมว่าคุณผู้ชมอยากรู้เหลือเกินยุคนั้นคือยุคอะไรเดี๋ยวไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมจะค่อยๆ บอก น ผม วด มาเดี๋ยว ติดตามต่อไปเรื่อยเดี๋ยวจะค่อยๆนวดเพื่อจะได้ และยุค ข้อมูล ยุคทมินนี่นะ ฮะ ไม่ได้ทำคนเดียว โอ้ยโอเค มีตระกูลร่วมทั้งตระกูลเลยนะ หากินซื้อขายกันนะ มีตระกูลด้วยคุณผู้ชมเอาล่ะเดี๋ยวคงได้ติดตามในการนวดของผมไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับติดตามอย่างใกล้ชิด แต่ขอตัดภาพมาที่สสโตโต้หน่อยนะครับ ในฐานะที่ได้เป็นโฆษกกรรมาธิการความ ครับ มั่นคงด้วยนะครับ ครับ เอาผมมองข้ามไปเลยนะมองข้ามไปข้างหน้าเลยนะครับ ครับ อีก 5 ปี 10 ปีวงการตำรวจจะปฏิรูปได้อย่างประสบความสำเร็จหรือเปล่าฮะ คือจริงๆก็ต้องอย่างที่ผู้การแต้มเขานำเรียนว่าปี 65 เนี่ยเป็นการถือว่าเป็นการปฏิรูปครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งของวงการตำรวจแล้วนะ ครับ จริง ๆ ร่างของอาจารย์มีชัยถ้าใครอ่านเนี่ย อือฮึ ผมยังชอบเลยนะ บางทีปฏิรูปเยอะมากนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้นอย่างที่ท่านผู้การแต้มว่านะมันมีการไปปรับไปแปรยติกัน ตอนนั้นก็คงจะต้องช่วงปี 62 63อะช่วงสมัยรัฐบาลลุงตู่นะฮะ ครับ ก็ฉะนั้นผมคิดว่าอีก 5 ปี 10 ปีเนี่ยสถานการณ์เวลาเนี้ยตอบชัดเจนเลยว่า แม้พรบปี 65 ดูเหมือนจะเป็นความหวัง แต่สุดท้ายแล้วก็พบแล้วว่ามันเป็นทางตัน ทางตันก็เพราะว่าอะไร เพราะเมื่อกำหนดว่าผู้จะขึ้นเป็นผบตรได้เนี่ยจะต้องมาจากอาวุโส 100%ก่อนจะมาเป็นผบตรก็ต้องผ่านกระบวนการตามเกณฑ์ต่างๆขึ้นมาเนี่ยวิธีการง่ายนิดเดียวถ้าเขาจะไม่ให้ใครเป็นผบตรก็อย่างที่บอกก็สกัดขาเลยก่อนได้ขึ้น ก็สกัดกันเลย เอาเข้าปปชเอาคดีทางวินัยเอามา ก็จะมาสกัดกันแบบนี้ แล้วมันก็จะวนเวียนเป็นงูกินหางแบบนี้อีก ผมเชื่อว่ามันจะเกิดปัญหาแบบนี้อีก มันจะไม่แค่จบแค่ยุคนี้ ฉะนั้นเรื่องเนี้ยผมเองก็กังวลว่าถ้าเราไม่แก้พรบตำรวจ 65 ใหม่อีกสักครั้งหนึ่ง ปรับปรุงให้มันดีขึ้น ปรับใหม่ เอาเกณฑ์อะไรก็แล้วแต่มานั่งคุยกันใหม่ อืม แล้วดูสิว่ามันจะพอเป็นไปได้ไหม เพราะผมกังวลอย่างที่บอกฮะ ถ้าเมื่อไหร่มันไปถึงจังหวะที่ว่าจะต้องมาพิจารณาคุณสมบัติกันอีกรอบเนี่ย สมมุตินะ เอาว่าคนเนี้ยมีคุณสมบัติถึง ผมก็หาจังหวะไปร้องปปช ไปร้องหน่วยงานอิสระต่างๆ กลไกต่างๆ การแกล้งกัน มันก็ไม่จบ คือเรื่องเนี้ยผมคิดว่ามันมีช่องโหว่อยู่ เดี๋ยวต้องไปดูกันดีๆครับ อนุกรรมาธิการของผมได้ศึกษาไว้ แล้วก็เห็นปัญหาเรื่องนี้อยู่พอสมควรครับ เดี๋ยวยังไงเล่าให้ฟังต่อ จะมีทางออกใช่ไหม คือมีทางออกก็คือว่าเรา ย้ำนิดนึงได้ไหมฮะว่าถ้าเราถ้าทางออกสักหนึ่งทางว่าเราจะปรับยังไงได้ไหมฮะ คือถ้ามองภาพรวมใหญ่นะ ตอนนี้เราไปดูตำรวจญี่ปุ่นนะตำรวจญี่ปุ่นเนี่ยน่าสนใจฮะ ยังไง เขาแยกอำนาจตำรวจส่วนกลาง กับตำรวจส่วนพื้นที่ออกไปเลยตำรวจส่วนพื้นที่ก็คือถ้าบ้านเราก็เรียกจังหวัดนะฮะที่เราเข้าใจว่าเดี๋ยวตำรวจจะไปขึ้นกับผู้ว่าไปขึ้นจริง ๆ ไม่ใช่ตำรวจก็เป็นตำรวจนั่นแหละ แต่ว่าภายใต้ของจังหวัดนั้นน่ะเขาจะเติบโตในจังหวัดนั้น และดูแลคนในจังหวัดนั้นเลย โดยที่ไม่ต้องมาวิ่งเต้นกับตำรวจส่วนกลาง เพื่อเข้ามามีอำนาจ ต่อไปนี้ผบตรจะไม่มีอำนาจแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจในจังหวัด จะเป็นตำรวจจังหวัดของเขาเลยนะ ผม ต่อ ฟั ไป งตามผมฟัง ครั ตาม บ ผมฟังตาม ผู้การจังหวัด ถ้าสมมุติว่าชื่อผู้การจังหวัดอยู่นะฮะ จะเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในจังหวัดนั้น เป็นตำรวจในจังหวัดนั้น และจะไม่มีใครอยากขึ้นผบตร เพราะว่าไม่มีอำนาจแต่งตั้งโยกย้าย จะไม่มีใครวิ่งเต้นขึ้นผบตรเลย นี่คือรูปแบบของตำรวจที่เราเรียกว่ากระจายอำนาจ ต่อไปเนี้ยเราอิงตามนโยบายที่อนาคตประเทศไทยอาจจะมีการกระจายอำนาจตามจังหวัดต่างๆ ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดมาจากการเลือกตั้ง แบบที่ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร แล้วตำรวจก็จะไปขึ้นตรงกับหน่วยงานที่เรียกว่าผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้ง โอเค ก็เหมือนกับนายกเล็กนายกที่มาจากประชาชนเลือกมา อ่า เพียงแต่ว่านโยบายหลักทั้งหมดเนี่ยยังมาจากสำนักงานตำรวจอยู่ ตำรวจแห่งชาติ เพียงแต่ว่าผู้ที่ทำหน้าที่บริหารนั้นน่ะไม่ได้มีหน้าที่แต่งตั้งโยกย้าย เป็นเพียงผู้กำกับนโยบาย ส่วนอำนาจจะไปอยู่ที่ผู้การจังหวัดอย่างที่บอก ใช่ครับ
เพราะท่านจะเข้าใจพื้นที่ของท่านดี ใช่ครับ ถูกต้องไหมฮะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกย้ายข้ามจังหวัด ข้ามห้วย ข้ามห้วยข้ามหนองไปไหน นี่คือหลักการก่อนนะฮะ หลักการ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างนี้ในวันข้างหน้าจริงๆหรือเปล่าเราไม่ทราบ ใช่ครับ แต่ว่าหลักการคิดแบบนี้ท่านผู้การแต้มคิดเห็นอย่างไร ครับ สารวัตรโอ๊ตคิดเห็นอย่างไรขออนุญาตนะครับผมต้องพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะครับสารวัตรโอ๊ตด้วยความเคารพครับ เราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม ครับ ที่ตอนนี้หลายพื้นที่นะมีการ อ่า เปล่งวาจาแบบนี้ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้มันเป็นคำสั่งมาหรือไม่ยังไงในฐานะที่คุณยังเป็นตำรวจอยู่ถูกต้องไหมฮะ ใช่ครับ พักสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาฟังสารวัตรโอ๊ตนะครับผู้การแต้มด้วยในประเด็นนี้สักครู่เดียวครับถกไม่เถียงครับ ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Brain Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น Brain Tech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ Brain Tech Tri Screen where thinking meets technology วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เราเป็นตำรวจของประชาชน พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน และพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน และพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน และพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม ตำรวจต้องเป็นที่พึ่งของประชาชน เราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน ไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นองค์กรบังคับใช้กฎหมาย และพิทักษ์รับใช้ประชาชน มิใช่องค์กรอาชญากรรม นี่ก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นนะฮะในหลาย ๆ พื้นที่ของประเทศไทยนะครับหน้าสถานีตำรวจนะฮะคุณผู้ชมครับเอาละกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับยังอยู่กับท่านสสโตโต้นะฮะแล้วก็ท่านผู้การแต้มแล้วก็สารวัตรโอ๊ตนะฮะเดี๋ยวพูดคุยกันต่อก่อนที่จะไปประเด็นนี้นะครับเรื่องของพวกเราเป็นตำรวจของประชาชน ไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมคือผมอยากทราบจริงว่ามันมีกระบวนไม่ใช่กระบวนอย่าเรียกว่ากระบวนการมีคำสั่งลงมาหรือเปล่าอย่างเป็นทางการว่าเราจะต้องทำแบบนี้นะจะต้องออกมาเปล่งวาจาเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน ว่าตำรวจคือที่พึ่งของประชาชนก่อนที่จะไปประเด็นนี้ ท่านสสโตโต้ผมทวนนิดนึงเพราะเดี๋ยวจะให้ผู้การแต้มได้อธิบายเพิ่มเติมกับหลักคิด ครับ ของท่านสสโตโต้ว่า ถ้าจะแก้ปัญหาที่โครงสร้างก็คือกระจายอำนาจ ครับ ถูกต้องไหมฮะ กระจายอำนาจครับ ถ้าผมสรุปแบบง่ายๆก็คือว่าให้แต่ละจังหวัด ครับ มีอำนาจในการบริหารจัดการของแต่ละจังหวัด ครับเป็นหน่วยรับงบประมาณตัวเองด้วย อ่ะ อันนี้คืออนาคตนะฮะ คือทุกคนก็จะได้ไม่ต้องไปวิ่งเต้น ใช่ครับ ที่สำนักงานแห่งชาติเพื่อ ครับ ที่จะลงพื้นที่ต่าง สอบบรรจุมาปุ๊บบรรจุจังหวัดไหนอยู่จังหวัดนั้นโตเป็นผู้การจังหวัดนั้นเลย ๆ นี่คือหลักคิด หลักคิดครับซึ่งรายงานเนี้ยเป็นรายงานของอนุกรรมาธิการปฏิรูปศึกษาการปฏิรูปตำรวจแล้ว ฮะ ของกรรมาธิการของคุณโรมนี่แหละ ฮะ แล้วสภาก็รับรองแล้วด้วยเมื่อวันที่ 2 ตุลาที่ผ่านมา โอเค ได้รับเสียงชื่นชมจากทุกพรรคการเมืองเลยนะครับ โอเค ครับว่ารายงานนี้สมบูรณ์ อ่ะได้ ครับ ได้รับรองจาก สภาครับ อ่ะโอเคงั้น ครับ ท่านผู้การครับเสริมนิดนึงฮะในประเด็นนี้ท่านผู้การคิดยังไงฮะในการที่จะกระจายอำนาจออกไป จริงๆอ่ะเมื่อกี้ที่พูดถึงญี่ปุ่นเนี่ยผมก็ไปดูงานญี่ปุ่น จริงๆระบบของเรากับญี่ปุ่นนี่เหมือนกันคล้ายกันมาก แต่ที่มันไม่เหมือนกันคือคน คือคนญี่ปุ่นคนตำรวจเขาไม่เหมือนกับตำรวจบ้านเรา คือคนที่มันเสียทุกวันนี้ไม่ใช่องค์กรตำรวจเสียมันเสียที่คนผมย้ำเลยว่าเสียที่คนทีนี้ผมเคยพูดเรื่องกระจายอำนาจ ครับ เรามีพบตรหรืออธิบดีเนี่ยทำไมก็เรียกอธิบดีมีอธิบดีเดียวส่วนกลาง ผมเคยเขียนแล้วก็เคยมีสวมีนักการเมืองเอาให้ผมเขียนข้อมูลไปให้ ผมบอกต้องตั้งอธิบดีเนี่ย9 ภาคให้เท่ากันหมด ภาคกลางในกรุงเทพคุณดูแลกรุงเทพไป แล้วก็ดูแลเรื่องไอ้เพื่อหน่วยเป็น10 ภาค โอเค กรุงเทพแล้วก็ดูหน่วยที่เช่น
191ดูแลอะไรที่มันไม่ได้ขึ้น กับจั สั ง ง หวั กั ด ดกับ พื้นที่ กองบัญชาการ โอเค ก็ตั้งไป อันนี้เป็นส่วนกลางไว้เวลากองบัญชาการไหนผิดเอาหน่วยนี้ไปจับทำแบบ FBI ของอเมริกา โอเค อันนี้ รับทราบ 2อธิบดีภาคก็คืออธิบดีภาคหนึ่งรับตำรวจเองอย่างที่ท่านพูด รับตำรวจเองมีงบประมาณของตัวเองอะไรตัวเอง ครับ แต่ถ้าไปจังหวัดถามว่าดีไหมดี แต่ถามว่าเวลาคุณจะรับตำรวจจังหวัดหนึ่งเนี่ยถ้ารับจังหวัดของตัวเองเนี่ยทุกเรื่องตำรวจเนี่ยมันขาดแค่สัก100 คนหรือบางที50 คน คุณจะรับตำรวจเนี่ยมันจะยากมาก แต่ถ้าเป็นภาคเนี่ยรวมภาคและโตในภาคนั้น ถ้าในจังหวัดนั้นเนี่ยเวลากระทำความผิดเนี่ยมันก็จะวนอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าภาคเนี่ยมันไปอีกไกลเลยนะแต่ว่าวิธีการลงโทษดังนั้นผมว่าเอาภาคแล้วมีงบประมาณของตัวเองนะรับตำรวจเอง ออกกฎหมายเองนะต้องออกกฎหมายได้นะถ้าทำจริงๆอ่ะเห็นไหมอย่างเช่นตำรวจต่างประเทศเขานุ่งเกงขาสั้นนะบางรัฐ บางนี่จริงใช่ไหม จริงครับ บางรัฐเขาไม่ให้พกปืนนะ ฮาวาย บางรัฐพกปืนเนี่ยเป็นความเห็นของตำรวจ ดังนั้นต้องให้สิทธิ์ตัวนี้ ให้อิสระในการที่จะไปบริหาร ใช่ จัดการในแต่ละ ตำรวจเนี่ย พื้ที่ จะ ของ เป็น ตัวอง คนออกกฎหมาย ไปร่วมกับประชาชน ไปร่วมกับสสในพื้นที่ เพราะตำรวจนี่จะรู้เลยว่าอาชญากรรมมันจะโตยังไง อะไรตรงไหนมียังไง นี่ต้องให้อำนาจอย่างนี้ คือกระจายต้องกระจายอย่างนี้ จะแก้ปัญหาได้ไหมครับผมถามอย่างนี้ก่อนโอเคอันนี้ แก้ได้ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะอะไร มันแก้ได้เพราะอะไร เพราะอะไรฮะ เพราะหนึ่งมันไม่ไปขึ้นตรงแล้วไอ้ขึ้นพอไม่ขึ้นตรงเนี่ย คุณจะมาฟังแต่นี้อย่างเดียวไงเขาได้คิดก็เองผู้บัญชาการเนี่ยทุกคนผู้บัญชาการภาคหนึ่งเนี่ยจะรู้เลยว่าตรงไหนมีแหล่งอาชญากรรม จังหวัดไหนเป็นยังไง จังหวัดไหนเป็นยังไงรู้เลย แต่ข้างบนนี่ไม่รู้นะ ต้องรอรับรายงาน แต่มันจะไม่เป็นการเขาเรียกว่าพอกระจายอำนาจ แยกกัน เสร็จปุ๊บ ดิแยกกัน พอเสร็จปุ๊บก็เท่ากับว่าจังหวัดนั้นก็จะมีอำนาจมากหรือภาคนั้นจะมีอำนาจมากใน มากเนี่ย พื้นที่ของตัวเอง มันจะไม่ แต่ สร้างปัญหาขึ้นมาเลย ไม่ ฮะ มี ในการ เพราะจังหวัดหนึ่งเนี่ยขึ้นกับผู้ว่านะคุณว่าทุกวันนี้ตำรวจเนี่ยทำงานตามคำสั่งของผู้ว่านะยกเว้นการแต่งตั้งโยกย้ายนะไม่มีใครรู้นะ อ่าฮะ เวลาประชุมเนี่ยคนที่นั่งบนหัวโต๊ะนี่คือผู้ว่านะ ผู้ว่าราชการจังหวัด ศาลหัวหน้าศาลอัยการตำรวจในอำเภอเขตอยู่ข้างล่างหมดนะรับนโยบายจากผู้ว่าไปนะเพียงแต่ไม่มีการแต่งตั้ง ผู้ว่าก็แต่งตั้งทหารไม่ได้พัฒดีเขามีอะไรทหารจังหวัดนะ โอเค ไปก้าวไก่เขาไม่ได้ แต่สั่งงานได้ คุณจะของงบประมาณอะไรต่างขอผู้ว่าหมด เพราะฉะนั้นท่านผู้การแต้มเห็นด้วยกับแนวทางประมาณนี้ เห็นด้วยแต่ว่าถ้าร ายละเอียด ถ้า ค่อยว่า จัง กัน หวัดเนี่ย ผมว่ามัน เล็กไป มันเล็กไป อันนี้ ถ้า เดี๋ยว ภาคเป็นอธิบดีเลย โอเค แล้วมึงไม่ต้องแย่งกันเป็นอธิบดี โอเค มันโตกันตรงในภาคนั้นแหละ เดี๋ยวราย อธิบดี อย่างที่ผมเรียนไปนะท่าน ทำแบบศาลแบบอัยการเลย แต่รายละเอียดสุดท้ายสุดจะออกมาเป็นไงเรายังไม่ทราบ ครับ ถูกต้องไหมแต่หลักการ ครับ ตรงนี้อ่ะ ใช่ครับ คนรุ่นใหม่ อ๋อโอเคก็ คิดยังไงฮะกับหลักการนี้ ก็ถ้าสืบเนื่องนะในฐานะคนทำงานนะครับเราก็จะพบว่ามันก็จะดีในเชิงของงบประมาณ เพราะว่าวันเนี้ยเอาถ้าผมยกตัวอย่างจริง ๆ เลยแล้วกันเนาะรถยนต์รถมอไซค์สายตรวจอะเราเป็นรถ CBR รถคันใหญ่ ๆ ผมก็เคยอยู่ลุมพินีอยู่ทองหล่อท่านก็รู้ว่ารถติดเอา CBR ไปตรวจได้ไหมฮะมันก็ไม่ได้ กว่ามันจะทะลุ โอ้โห ไปได้ มันแทรกมันซอกแซกไม่ได้เพราะผมเป็นคนขับแล้วมันใหญ่มากเลย แล้วเรื่องเครื่องแบบอีกเครื่องแบบตำรวจเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยก็ชุดตำรวจเนี่ยใช้ทั้งปฏิบัติงานทั้งอำนวยการเนี่ยมันก็ไปมันยากครับคือถ้าคุณขับบิ๊กไบค์อ่ะคุณต้องมีชุดอีกแบบแล้วอ่ะนะครับแม้กระทั่งหมวกอะไรอย่างเงี้ยครับหมวกกันน็อกตำรวจหรืออะไรเงี้ยถ้ากระจายอำนาจลงนะครับตำรวจสามารถออกแบบในของตัวเองได้มันเหมือนเทเลเมดอะครับสูตรก็ต้องตัดเฉพาะตัวใช่ไหมภาคอีสานก็มีธรรมเนียมอีกอย่างหนึ่งภาคใต้อีกอย่างหนึ่งภาคเหนืออีกอย่างหนึ่งภาคกลางอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงบประมาณเวลาตำรวจขอขึ้นไปอะครับมันจะยิงตรงยิงสั้น มันจะจบอยู่แค่จังหวัดกับภาคอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับมันก็จะได้อุปกรณ์ที่มันตรงกับเขาบริหารจัดการได้ง่ายกว่า ใช่อย่างเช่นเมื่อกี้ท่านผู้การแต้มพูดถึงกางเกงขาสั้นผมได้มีโอกาสไปฮาวายมาตำรวจที่นั่นก็กางเกงขาสั้นครับกางเกงขาสั้นเสื้อแขนสั้นเสื้อคอโปโลใช่ครับ เขาก็ดูดี ก็ดูดีครับอาวุธเต็มมือไม่จำเป็นนะครับที่ว่าต้องเครื่องหมายเต็มอกไม่มีประโยชน์ครับเรามีอาวุธครบให้เต็มดีกว่าครับ
นะครับ ขออาวุธมากกว่าเครื่องหมาย เนี่ยถ้ากระจายอย่างน้องพูดอ่ะแล้วอย่างพัทยาเนี่ย ฮะ เราก็ต้องรูปแบบนี้ ครับ ใช่ไหม ใช่ครับ อย่างเมืองท่องเที่ยวบางทีท่องเที่ยวนี่ซึ่งเขาขับกินลมกันเนี่ยคุณไปบังคับใช้หมวกกันน็อกเนี่ยมันก็ไม่ได้ ดังนั้นจังหวัดนั้นภาคนั้นเขาก็จะออกกฎเองว่าอย่างนี้เหมือนอเมริกาเนี่ยบางที่พกปืนได้ บางที่พกปืนไม่ได้ไอ้อย่างเงี้ยเขาก็ออกกฎหมายเขารู้ว่าอาชญากรรมมันเกิดยังไงอย่างเงี้ยมันไม่ต้องมานโยบายจากรัฐไม่ต้องบายตรงนี้ เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นที่ท่านสสโตโต้พูดก็คือจุดเริ่มต้นมันมีละ ครับ ถูกไหมฮะสำหรับในการปรับปรุง ใช่ครับ เพราะว่า ในอนาคต เราก็ฟังจากพี่ๆตำรวจนี่แหละ มาสะท้อนในคณะอนุกรรมาธิการเราเชิญมาสพไกลๆเลยหนองมะโมงอย่างเงี้ย200 กว่าตารางกิโลเมตรอ่ะเรียกสนทองหล่อมาไม่กี่ตารางกิโลเมตร แต่ความแตกต่างเรื่องทรัพยากรต่างกันเยอะมากนะครับอย่างบางที่เขาบอกว่าอุ๊ยจัดซื้อมาทีรถตู้อ่ะให้กับทุกสนกับทุกสพบางคนเขาไม่อยากได้รถตู้เขาอยากได้รถกระบะขับเคลื่อน4 ล้อเพราะมันถึงเข้าพื้นที่เขาได้ แต่ว่าด้วยคำสั่งจากคนคนเดียวอ่ะอนุมัติจัดซื้อมันก็ต้องรถตู้เหมือนกันทั้งประเทศ มันก็ไม่ตอบโจทย์พื้นที่อย่างเงี้ยครับอย่างที่ท่านผู้การแต้มพูดชัดเจนนะอย่างภูเก็ตอย่างเงี้ยมันเป็นเมืองท่องเที่ยวตำรวจมันควรจะมีสภาพความเป็นมิตร ความเป็นการต้อนรับเวลคัมนักท่องเที่ยว อาจจะใส่เสื้อสีฟ้าก็ได้ อาจจะใส่กางเกงสีดำสูทเป็นสูทก็ได้ แล้วแต่ออกแบบ ผมว่ามันจะตอบโจทย์ที่สำคัญก็คือว่าการแต่งตั้งโยกย้ายนี่สำคัญ เพราะทุกคนก็จะไม่ต้องวิ่งเต้นไปหาคนคนเดียวละทุกวันเนี้ยรายชื่อมาจากตั้งแต่ระดับใน 10 ไปจนถึงระดับรองผบตรเนี่ยก็ต้องให้คนคนหนึ่งดูเท่านั้นอย่างเงี้ยนะครับทุกวันนี้เป็นแบบนั้นนะครับต่อไปเนี้ยก็ไม่ใช่ละก็ต้องเป็นกระบวนการกระจายภายใต้ จะเป็นจัดการภายใต้อธิบดีภาคอย่างที่ท่านผู้การแต้มว่า หรือจะกระจายไประดับจังหวัดในอนาคต ถ้ากรณีที่ประเทศไทยมีการกระจายอำนาจอย่าง 100% แล้ว ทุกจังหวัดผู้ว่ามาจากการเลือกตั้งแล้วเนี่ยอันนี้มันจะง่ายครับ ผมเล่า นิดเดียวครับ นิดนึงสมัยก่อนเนี่ยท่านอะไรเปาอินนะวิโรจน์เปาอิน วิโรจน์เปาอินเป็นผู้บัญชาการนครบาลนะครับ สวัสดิ์อมรวิวัฒน์เนี่ยเป็นผบตร ครับ อธิบดีจะฝากเด็กคนหนึ่งยังไม่ได้เลยนะ นั่นคือยุคก่อน ยุคก่อนเพราะว่าท่านวิโรจน์ต้องเอาคนทำงานหมดเลย โอเค ทุกคน อันนี้เป็นตัวอย่าง แย่งกันทำงานหมดเนี่ยยกตัวอย่าง ได้ครับ คุณผู้ชมครับประเด็นที่ผมค้างอยู่ จะถามเลยนะครับว่าสุดท้ายสุดที่ตำรวจตอนนี้ยืนแถวกัน หน้าสพสนต่างๆ แล้วเปล่งวาจาตำรวจเป็นของประชาชนถูกต้องไหมฮะเป็นตำรวจของประชาชนแล้วก็เราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมสงสัยเหลือเกิน เพราะว่าทีมงานของผมก็สังเกตคุณผู้ชมอาจจะสังเกตนะครับว่ามีการอ่านมีคนนำเขาเรียกว่านำในการเปล่งวาจาก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะไอ้ตรงเนี้ยเพราะเราก็ไม่เคยเห็นมันมีหรือเปล่าคำสั่งจากส่วนกลางว่าเอ้ยทุกสพให้ทำแบบนี้ในฐานะสารวัตรโอ๊ตก็ยังเป็นตำรวจอยู่ตกลงคำสั่งนี้มันมีหรือไม่อย่างไรคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมต้องพักสั้นๆอีกแค่ครู่เดียวอดใจนิดเดียวนะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามนะครับรวมถึงประเด็นที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะฮะเผยว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นตัวกลางในการซื้อขายตำแหน่งเหมือนเป็นคนวิ่งอ่ะนักวิ่งอ่ะมันมีจริงใช่หรือไม่อย่างไรพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับ ผมชัยพัฒน์สีทองนะครับผู้จัดการฝ่ายไปรษณีย์เขต 8 เราได้ช่วยชุมชนในการนำสินค้านะครับที่ชุมชนผลิตนะครับเข้าสู่การจำหน่ายผ่าน thailandpostmart.com นะครับ ก็อยากจะฝากสินค้าของชุมชนบ้านปากน้ำปากพญาให้กับพี่น้องนะครับที่อยู่ทั่วประเทศไทยนะครับช่วยกันสนับสนุนช่วยกันอุดหนุนนะครับโดยผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับเพื่อที่จะให้ชุมชนได้เกิดความยั่งยืนนะครับ สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric บริษัท HK Pharmaceutical จำกัดมุ่งมั่นพัฒนายามาตรฐานสากลประชาชนเข้าถึงง่ายกลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงนะครับอยู่กับผู้การแต้มสสโตโต้และแน่นอนสารพัดโอ๊ตเอาตรงประเด็นแหละครับที่เขามีการปฏิญาณตนว่าเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมและด้วยความเคารพนะฮะท่านเองก็โพสต์ถูกต้องไหมฮะกลับกลายเป็นว่าคำสั่งที่ให้ตำรวจทั่วประเทศกล่าวคำปฏิญาณพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมจะยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ตำรวจดูแย่ลงไปอีกกราบเรียนผู้บังคับบัญชาให้ทบทวนนโยบายก่อนสั่งการครับจากหัวใจตำรวจคนหนึ่งที่อาชีพเดียวกันกับท่าน
ครับ ตกลงมันมีคำสั่งมาเหรอฮะ ก็เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ครับ นะครับก็คือต้องบอกก่อนว่าการเคารพธงชาติเป็นเรื่องปกติของตำรวจ แน่นอน หลังจากเคารพธงชาติเราก็จะมีท่องอุดมคติตำรวจ ครับ มีท่องคำปฏิญาณตำรวจนะครับเป็นเรื่องปกติ ครับ แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มมาเนี่ยคือมีการระดมแล้วกัน ให้ตำรวจอะที่ไม่ติดเวรยามทุกคนอะมาเคารพธงชาติของผมก็เพิ่งไปปฏิญาณมาวันอังคารที่แล้วนะครับก็เป็นเรื่องแปลกแล้วกัน โดยที่ไอ้คำปฏิญาณเดิมมันไม่มีปัญหา แต่มันมีคำว่าพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมเข้ามา ผมเข้าใจนะครับถึงเจตนาที่ว่าจะมีการตอบโต้ เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ตำรวจเราเนี่ยโดนกล่าวหาว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมก็เลยมีแนวคิดที่ออกมาตรงนี้แล้วก็ท่านผบ.ตร.เองก็ออกมาพูดเองว่าแล้วมันผิดอะไรที่ปฏิญาณเนี่ยอยากให้ตำรวจเรามีจิตสำนึกผมก็มองว่ามันถ้าเจตนารมณ์มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเราจะไปตอบโต้กับคนที่กล่าวหาเราว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมถ้าเราจะพิสูจน์ว่าเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมในตอนนี้เราต้องมีการดำเนินการแก้ไขตรงจุดนะครับไม่ใช่ว่าเป็นการโต้เถียงแต่เพียงวาจาคือวันนี้การที่ตำรวจโดนกล่าวหาว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมมันเกิดจากการที่มีอดีตผบ.ตร.เข้าไปเกี่ยวข้องพร้อมกับตำรวจอีก200 นายเกี่ยวกับเรื่องสวยเรื่องเว็บพนันเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อมันสืบเนื่องมาจากการที่กลตรเนี่ยชี้แล้วว่าเนี่ยมีเนี่ยความผิดทางอะไรวินัยอะไรเนี่ยครับซึ่งถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมก็เลยพูดไปในกรรมาธิการนะว่าถ้าโทษทางวินัยเนี่ยมันเป็นโทษร้ายแรงเนี่ยมันมีอยู่2อย่างคือปลดออกกับไล่ออกครับซึ่งวันนี้อีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยตำรวจ200 คนเนี่ยคือใครเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ตำรวจเนี่ยไปเกี่ยวข้องถึง200 คนมันเลยส่งถึงภาพลักษณ์กับตำรวจอีก 200,000 คนมันทำให้เสียหายการออกมาพูดเนี่ยครับผมเข้าใจแต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำจริงๆอ่ะเราควรจะมีการดำเนินการหรือไม่วันนั้นผมก็เลยแสดงความเห็นนะว่าถ้าเป็นอย่างเนี้ยเราสั่งพักราชการไหมเราสั่งเข้าสปก.ไปก่อนไหมคือมันสามารถตรวจควบคู่เราสามารถดำเนินการไปได้ครับทำทุกอย่างให้ควบคู่กันไปได้เพื่อให้ตอบคำถามกับสังคมได้เพราะว่าถ้ามันไม่มีมูลนะครับมันไม่มีมูลอ่ะกลตร.เขาคงไม่ออกมาชี้หรอกครับนั่นแหละครับก็คือเปล่งวาจาก็เปล่งไปแต่ว่าต้องทำควบคู่กับการที่เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ใช่ครับอันนี้คือมุมของสารวัตรโอ๊ตฮะท่านผู้การแต้มนิดนึงฮะสั้นๆความคิดเห็นประเด็นยังไงอันนี้ก็อาจจะพูดให้ละเอียดนิดหนึ่งคือการเคารพธงชาติเนี่ยเป็นเรื่องปกติโอเคมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วทุก8 โมงเช้าเนี่ยปล่อยแถวจะเคารพธงชาติแล้วก็สมัยก่อนก็เพื่อรุ่นผมก็จะมาท่องอุดมคติเช่นเคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่กรุณาปราณีต่อประชาชนอดทนต่อความเจ็บใจไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากไม่มักมั่นและลาภผลดำรงตนอยู่ในความยุติธรรมอะไรเงี้ยแต่นี้ตำรวจมันขาดไปคำหนึ่งก็คือที่บอกว่าไม่มากในลาภผลมันแก้ตัวนี้คำอุดมคติตัวนี้ไม่ได้อันอย่างอื่นเนี่ยตำรวจมันทำได้หมดอ่ะมันขาดตัวนี้มันถึงมีปัญหาตัวนี้ดังนั้นเมื่ออยู่โรงเรียนในร้อยผมก็อบรมโรงเรียนร้อยเราก็จะมีท่องอีกไงข้าพเจ้าจะจงรักต่อพดีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราก็จะปฏิญาณอย่างนี้เหมือนกันแต่อันเนี้ยถามว่าปฏิญาณในเนี้ยมันผิดไหมไม่ได้ผิดถามว่าการแสดงออกหนึ่งอย่างน้อยมันก็เป็นก้าวเริ่มต้นโอเคท่านผู้การแต้มผมขออนุญาตนะครับพอดีจบทางทีวีเดี๋ยวไปต่อกันในออนไลน์อยากให้คุณผู้ชมไปตามต่อนะฮะและยุคทมิฬที่เราโปรยตั้งแต่ตอนแรกยุคทมิฬคืออะไรยังไงและที่คุณอัจฉริยะออกมาเปิดเผยบอกมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนวิ่งนักวิ่งซื้อขายตำแหน่งคิดเห็นอย่างไรตกลงข้อมูลเป็นยังไงเดี๋ยวไปต่อกันในออนไลน์ท่านสสโต้ครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับ YouTube เทโรดิจิทัล Facebook ถกไม่เถียง Facebook CS7 HD News ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับวันนี้รู้สึกดีใจนะครับที่ผู้บังคับบัญชาระดับตร.มาการประชุมกรรมาธิการมั่นคงเป็นครั้งแรกนะครับครั้งที่100แล้วก็มาทั้งรองผู้บัญชาการนะครับและท่านระดับผู้ช่วยนะครับรองเจเลนะครับพวกท่านนะครับเป็นรุ่นพี่ผมแล้วก็ผมเป็นแฟนคลับนะครับผมนับถือการทำงานของท่านนะครับผมอยากจะให้ท่านนะครับใช้โอกาสนี้ครับในการชำระบ้านของเราครับองค์กรตำรวจของเราคือผมก็ไม่สบายใจเหมือนกันครับที่องค์กรตำรวจถูกกล่าวหา
นะครับว่าเป็นองค์กรอาชญากรรม แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ครับในเมื่อมีข้าราชการตำรวจไปพัวพันในทางคดีผมไม่ก้าวล่วงนะครับผมเชื่อว่าถ้าพวกท่านนะครับทำงานอย่างจริงจังมันเคลียร์อยู่แล้วครับหรือแม้กระทั่งเรื่องทางวินัยครับคราวนี้ประเด็นวันนี้ก็คือว่าผมต้องชื่นชมนะครับกรตรที่กล้านะครับชี้มูลความผิดนะครับร้ายแรงนะครับชี้มูลร้ายแรงเลยครับของท่านต่อศักดิ์อดีตผบตรซึ่งผมก็ไม่คิดหรอกครับว่าในยุคนี้จะมีใครกล้าทำนะครับรวมถึงแม้กระทั่งตำรวจอีก200นายเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ใช้โอกาสเนี่ยคือโทษร้ายแรงเนี่ยมันมีอยู่2อย่างอยู่แล้วนะครับก็คือปลดออกและไล่ออกแต่ประเด็นคำถามคือว่าณตอนที่ชี้มูลจนถึงตอนนี้ครับไม่ได้มีการดำเนินการอะไรต่อมันเลยเป็นคำถามต่อสังคมครับตำรวจ200นายที่ยังรับราชการอยู่ควรจะโดนสั่งพักราชการแล้วหรือไม่ควรจะมีการเข้าไปสปก.แล้วหรือไม่เพราะรายชื่อที่ขึ้นมาเนี่ยบางท่านผมรู้จักให้แต่จบเลยหน้าที่เขาคือเก็บเงินครับผมพูดตรงๆเลยและก็เติบโตในเส้นทางการเงินไอ้สิ่งตรงนี้ครับเราจะปล่อยให้คนประเภทนี้ครับที่มีตั๋ววิ่งเต้นเส้นสายเก็บตังค์ให้ผู้บัญชาเติบโตจริงหรอครับผมเลยมองว่าวันนี้เป็นโอกาสดีที่พิสูจน์โดยการทำให้เห็นเป็นรูปธรรมครับท่านก็ขอเป็นกำลังใจให้คนทำงานครับกลับมาครับคุณผู้ชมถกไปถึงในช่วงของออนไลน์นะครับที่เราเพลย์ภาพไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือที่ประชุมกมทใช่ไหมครับกมทความมั่นคงนะฮะก็คือสารวัตรโอ๊ตนะครับก็ทางโลกออนไลน์ก็มีการชื่นชมในประเด็นนี้ที่ออกมากล้าพูดกล้าหวาดเสียวเนาะสิ่งที่พูดนะฮะคือก็ไม่จากลูกตำรวจโตมาในแฟลตตำรวจแล้วก็เดินตามสิ่งที่คุณพ่อปฏิบัติมาแล้วก็เดินตามคุณพ่อมานะครับก็อยากจะรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนผมพูดงี้ก่อนนะครับแล้วก็ยืนยันว่าไม่เคยมีการซื้อขายตำแหน่งของตัวเองจนวันนี้ดำรงตำแหน่งพันตำรวจโทนะครับสารวัตรโอ๊ตแน่นอนยังอยู่กับผู้การแต้มนะครับท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะครับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลผมเชื่อว่าสิ่งที่ท่านพูดนะครับลองเปิดใจฟังนะในการวิเคราะห์ของท่านจากประสบการณ์ของท่านนะฮะในอดีตจนถึงปัจจุบันท่านคงเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรไปเยอะโดยเฉพาะที่ท่านบอกว่าเป็นยุคทมิฬในการซื้อขายตำแหน่งแต่งตั้งโยกย้ายซึ่งคุณผู้ชมหลายท่านทักมาให้ยุคทมิฬมันยุคไหนวะ อยากรู้เหลือเกินเดี๋ยวจะค่อยๆนวดไปนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับท่านสสปิยรัตน์นะฮะหรือว่าสสโตโต้นะครับท่านเป็นสสกทมและรองเลขาธิการพรรคประชาชนนะครับก็เป็นประธานอนุนะในเรื่องของการขับเคลื่อนการปฏิรูปตำรวจนะครับแล้วก็ได้วางแนวทางว่าจริงๆตำรวจปัญหามันคืออะไรเราจะปฏิรูปหรือเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงก็ให้แนวทางเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดว่าเรื่องของการกระจายอำนาจซึ่งวันนี้เราถกกันนะเพื่อที่จะมองไปถึงข้างหน้าในอนาคตนะฮะไม่ได้เป็นการที่จะเข้าไปเป็นคู่ขัดแย้งใครใดทั้งสิ้นนะฮะแต่ว่าอย่างที่ผมพูดเสมอนะว่าตำรวจใกล้ชิดประชาชนมากถูกต้องไหมครับท่านผู้การพูดตรงๆตำรวจต้องใกล้ชิดประชาชนมากอย่าลืมนะฮะทุกวันนี้ถ้าท่านมีปัญหาอะไรท่านโดนขโมยขึ้นบ้านท่านนึกถึงตำรวจก่อนคนแรกแล้วก็ไปแจ้งความจริงครับสิ่งนี้คือสิ่งที่มันยังคงอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นตำรวจ 200,000 กว่านายผมเชื่อนะครับส่วนมากนะพร้อมที่จะให้บริการท่านแหละพร้อมที่จะรับเคสรับคดีท่านแต่ก็จะมีบางส่วนเหมือนกันนะที่ได้รับฟีดแบ็กกลับมาว่าเฮ้ยทำไมอย่างเงี้ยนะผมพูดอย่างนี้ก่อนรวมๆนะโดยเฉพาะถกไม่เถียงก่อนหน้านี้ที่เราทำประเด็นเรื่องของชาวบ้านหลายๆคดีเนี่ยก็จะพัวพันมีตำรวจเป็นสมการตลอดเลยนะครับอันนั้นอาจจะเป็นส่วนน้อยแต่ผมเชื่อว่าตำรวจเองก็คงไม่อยากจะให้ส่วนน้อยน่ะมาทำให้ส่วนใหญ่เป็นภาพที่แปดเปื้อนไปแล้วกลายเป็นว่าเป็นความรู้สึกไม่ดีของประชาชนก็อยากจะให้คุณผู้ชมลองเปิดใจฟังข้อมูลเราเอาฟังข้อมูลให้อย่าเพิ่งไปจับตัวบุคคลว่าคนนี้มาไม่ชอบอันนั้นคือสิทธิของท่านผมเข้าใจแต่ลองฟังข้อมูลก่อนว่าเราจะแก้ไขปัญหาโครงสร้างของตำรวจนี้ไปข้างหน้าอย่างไรแล้วผมเชื่อว่าสิ่งที่ทุกท่านพูดจะเป็นประโยชน์นะฮะในหลายๆมิตินะแล้วก็เราก็คาดหวังอย่างเดียวว่าตำรวจจะเป็นที่พึ่งของประชาชนได้อย่างแท้จริงโดยที่ปัญหาต่างๆเหล่านี้มันจะค่อยๆหายผมไม่ได้บอกว่ามันสามารถที่จะแก้ไขได้ในถ้ามันสามารถดีดนิ้วแล้วหายไปเลยเนี่ยนั่นคือธานอสใช่ไหมเจ๋งสุดแล้วแหละแต่ว่าโลกของความเป็นจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นคุณผู้ชมร่วมกันแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ได้แต่ในเวลาเดียวกันอยากให้คุณผู้ชมโหวตหน่อยไหมครับโหวตได้ไหมครับผมถามท่านแบบนี้เลยนี่เป็นคำถามที่เอาแบบตรงๆอ่ะท่านสสดูอ่ะผมถามเนี้ยคุณเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับตำรวจหรือไม่เคยไม่เคยไม่แน่ใจตอนแรกเนี่ยผมคุยกับทีมงานไอ้ข้อไม่แน่ใจนี่แปลว่าอะไรคือ
จะเคยมีประสบการณ์ไม่ดีคือเคยกับไม่เคยเลยนึกออกป่ะแต่ไอ้คำว่าไม่แน่ใจแล้วทีมงานก็ให้ผมให้ข้อคิดที่ดีเหมือนกันนะไม่แน่ใจบางทีก็คือเอ๊ะที่เราโดนหรือว่ามันผิดที่เราอะคือเลยไม่แน่ใจว่าตกลงประสบการณ์นี้มันไม่ดีจากเพราะตำรวจหรือมันไม่ดีจากตัวเรา อันนี้คือไม่แน่ใจหรือว่าอาจจะเคยผ่านมาแล้วลืมก็ได้ก็โหวตกันเข้ามานะซึ่งมีคนโหวตนะไม่แน่ใจนะครับอ่ะโหวตกันเข้ามาครับ3-4 พันกว่าโหวตแล้วนะฮะก็โหวตกันเข้ามาหน่อยเอาแหละพูดคุยกันต่อเมื่อกี้นี้ผมค้างอยู่กับท่านผู้การแต้มนะฮะเรากำลังวิเคราะห์ถึงเรื่องของการเปล่งวาจาใช่ไหมไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมท่านผู้การแต้มบอกว่ามันจะมีประโยคนึงอะไรนะไม่โลภมากอะไรนะไม่มากไม่โลภมากและลาภผลไอ้อันเนี้ยที่มันเป็นปัญหากับตำรวจเพราะมึงแก้ตัวนี้ไม่ได้เข้าใจไหมมันเลยเกิดปัญหาตัวนี้ตำรวจเนี่ยประชาชนเขาไม่เคารพไม่ศรัทธาระยะหลังแล้วก็ไม่เชื่อมั่นตำรวจมันก็เหมือนเป็นแผลพอแผลเวลาไปทำความผิดพอใครมาสะกิดแผลน้ำเหลืองมันก็แตกมันก็เหม็นมันก็ไปติดคนนั้นคนนี้ครับดังนั้นไอ้เรื่องนี้เราต้องยอมรับว่าตำรวจมันมีส่วนหนึ่งที่ทำแบบนี้แต่ถ้าบอกตำรวจเป็นองค์กรอาชญากรรมเนี่ยผมเถียงเลยคุณรู้ไหมว่าปีหนึ่งเนี่ยตำรวจเอาทำสำนวนการสอบสวนปีละขี่ผมว่าเป็นแสนคดีมีใครเห็นใจเขาไหมครับพนักงานสอบสวนตอนนี้มีคนผู้เสียหายแจ้งคดีเว็บพนันวันละประมาณ10,000 คดีพนักงานสอบสวนเท่าเดิมใครเห็นใจไหมครับเอาผู้ต้องหาเข้าเรือนจำเนี่ยทุกวันเนี่ยที่เรือนจำไม่มีที่จะขังเนี่ยตำรวจเอาเข้านะครับถามว่าแล้วพวกนี้เป็นองค์กรอาชญากรรมไหมคำว่าองค์กรอาชญากรรมแสดงว่าตำรวจทุกคนเป็นอาชญากรผมถามว่าตำรวจตชด.ที่ดูแลชายแดนประเทศเนี่ยนั่นเป็นองค์กรอาชญากรรมหรือไม่ตำรวจโรงพักเนี่ยคุณพ่อทั้งเนี้ยลองถามเขาดูสิเวลาอยู่แฟลตเนี่ยอยู่แฟลตกันห้องซองใช่ไหมใช่อยู่6-7 คนห้องซอง6-7บางทีสตูดิโอพ่อแม่พี่น้องลูกหลานอยู่ในนั้นคนที่บ้านหลังนี้เป็นองค์กรอาชญากรรมไหมคือถ้าเราพูดเนี่ยมึงจะพูดแบบนี้เพราะที่พูดแบบนี้มึงต้องไปดูตัวว่า2 ปีที่ผ่านมามึง2 คนเนี่ยทะเลาะกันนะและทะเลาะกันเรื่องความชั่วความไม่ดีนะอันนี้ท่านผู้การพูดแบบตรงๆผมพูดตรงๆก็2 ปีที่ผ่านมานี่ใครทะเลาะกันผมไม่รู้และทะเลาะกันเรื่องอะไรเรื่องอำนาจเรื่องผลประโยชน์แล้วมึงไม่พอมึงขึ้นมามึงบอกว่าเนี่ยคือองค์กรอาชญากรรมไม่ได้นะแล้วคุณสิ่งที่คุณพูดออกมาเนี่ยผมพูดให้ฟังแล้วคุณเนี่ยเป็นผู้ถูกกล่าวหาด้วยนะถูกกล่าวหาถูกไล่ออกด้วยแล้วคุณมาบอกว่าองค์กรตำรวจเป็นองค์กรอาชญากรรมผมไม่ได้เอาข้างตำรวจหรอกแต่ให้ฟังให้มีสติและให้คิดว่ามันควรจะพูดถึงอย่างไรแต่มันมีปัญหาจริงเนี่ยฮะก็จริงอ่ะก็ผมไม่ได้พูดว่าไม่จริงมันมีก็บอกผมบอกตำรวจเป็นแผลไงเพราะตะกิดมันก็มีน้ำเหลืองบอกเพราะตำรวจประชาชนไม่เชื่อมั่นเขาถึงต้องมีการปฏิรูปเรียกร้องว่าปฏิรูปไงมันถึงมีแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนเป็นองค์กรอาชญากรรมมันมีไอ้คนตำรวจเลวมีเราดีซะด้วยเอาตำรวจเลวออกไปตำรวจดีๆมันจะได้มีเหมือนอย่างที่น้องพูดเมื่อกี้อ่ะไอ้200 คนใช่ไหมตอนนี้บางคนก็เมื่อวานผมก็ไปออกทีวีกับน้องมาละคือเวลาตำรวจเนี่ยตำรวจเขามี2 คณะที่พูดอยู่คณะรับเรื่องราวร้องทุกข์คดีที่200 คนเนี่ยทนายตั้มเขาไปร้องว่าผบตรและลูกน้อง200 คนเนี่ยเรียกรับผลประโยชน์คณะกรรมการของท่านเรวัตชี้ว่ามีมูลคนก็บอกอ้าวทำไมไม่ไล่ออกเนี่ยพอพูดแค่นี้พอถ้าผมจะพูดบอกมันไล่ออกไม่ได้ทำไมคนก็จะด่าผมเพราะมันกฎหมายมันมีกฎหมายที่พรบปี65มันมีว่าถ้าคุณพบกระทำความผิดเดี๋ยวคุณต้องเรียกไอ้200ทั้งผบตและ200 คนเนี่ยมาแจ้งข้อกล่าวหาก่อนนี่คือขั้นตอนใช่มาแจ้งข้อกล่าวหาก่อนพอแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จเขาให้เวลาคุณอีกไม่รู้30 วันหรือ60 วันผมจำไม่ได้ให้คุณเอาพยานหลักฐานมาแก้ตัวมาแก้ต่างมากันมาแก้ต่างพอแก้ต่างแล้วคณะกรรมการบอกกูไม่เชื่อมึง
นั่นเนี่ยเรียกว่าชี้มูล ไม่เชื่อ แต่นี่ ค่อยชี้มูล ชี้มูลแต่นี้แหละ วินัยไปเลยไล่ออกความผิดเรื่องอาญาไปศาลทุจริตไปปปชอันเนี้ยคนไม่รู้ไงเลยคนบอกทำไมไม่ไปไม่ทำไม่ก็ไม่รู้กฎหมายประชาชนก็ไม่ทำไม่ใช่ อันนี้ด้วยความเคารพท่านผู้ นี่ การ มันเรื่องกฎหมาย สารวัตรโอ๊ตกับท่านสสโตโต้นะครับประเด็นเนี้ยท่านพลตำรวจเอกอังสนานนท์เคยมาอธิบายในรายการตอนนั้นมากับท่านพลตำรวจเอกวินัยทองสองก็คือพูดประเด็นนี้เช่นเดียวกันว่า ผมเป็นคนร่างกฎหมาย ยังไม่ได้ชี้มูลแต่ชี้ความผิด ใช่ อันนี้ผมเข้าใจถูกไหมพี่โอ๊ตเข้าใจตรงกันใช่ไหมที่สารวัตรแต้มกำลังอธิบายถูกต้องไหมฮะ ใช่ครับ ยังไม่ได้ชี้มูล มันผิดกับท่านโจ๊กโดนนะ โอเค คือกระบวนการเนี่ยมันอาจจะซับซ้อนตรงที่ว่าคนเรียกจะเรียกอย่างไร ถ้าบอกว่าชี้มูลก็คือชี้จากกรตรมาแล้วเนี่ยให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไปตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง ก่อนจะสอบสวนวินัยนะ ต้องมีคณะกรรมการชุดหนึ่งขึ้นมาตั้งกรรมการขึ้นมาเพื่อเรียกเขามาอย่างที่บอกแจ้งข้อกล่าวหานั่นแหละก็คือเรียกเข้ามาสอบข้อเท็จจริงก่อน คุณก็มีสิทธิ์โต้แย้งว่ามันไม่จริงอย่างไรก็ว่ากันไปนะพอสอบข้อเท็จจริงเสร็จแล้วปุ๊บเขาจะทำประมวลเขาออกมาเป็นประมวลความผิดต่างๆ หรือว่าไม่ผิดก็ว่ากันไป แล้วก็ให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เป็นคนตัดสินใจ ถ้าบอกว่าผิดวินัยก็ตั้งกรรมการสอบสวนวินัย วินัยก็จะมีทั้งร้ายแรงไม่ร้ายแรงอีกนะฮะมันก็มี2กระบวนการอีกคราวนี้ผมก็เลยว่าถ้ากรณีเนี้ยมันเดินตามเวนี้แบบทุกคนเหมือนกันหมด ทุกคนเท่ากันหมด ทุกคนเป็นไปตามในทางนี้มันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ปัญหามันตอนนี้มันคือเกิดข้อเปรียบเทียบ ว่าทำไมคนหนึ่งมันฟาสต์แท็กมันเร็วมันเต็มคาราเบลอันที่ผมใช้คำพูดบางท่าน บอกทำไมคนหนึ่งมันเต็มคาราเบลอีกคนหนึ่งทำไมมันไปอย่างนี้ ซึ่งแน่นอนพูดให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานหน้าที่นี้เขาก็บอกว่าก็ข้อเท็จจริงมันแตกต่างกันหลักฐานพยานมันแตกต่างกันหนักเบามันแตกต่างกัน ซึ่งเรื่องนี้ก็ว่ากันไปตามกระบวนการครับ คืออันนิดหนึ่งครับท่าน ท่านโตโต้นิดนึงคือเวลาคนพูดเนี่ยคือเขาพูดบทสรุปมาเลยเขาไม่ได้พูดรู้ว่าขั้นตอนของกฎหมายหรือเป็นยังไงคณะกรรมการกรตรนี่คือเป็นองค์กรเหมือนกับกึ่งองค์กรอิสระพบตรไปก้าวล่วงไม่ได้แทรกแซงไม่ได้อยู่ใครก็ไปแทรกแซงไม่ได้คำชี้ขาดหรือการสอบสวนของคณะนี้ถือว่าเด็ดขาดไม่ต้องไปทำการสอบสวนอีกแล้วตามพรบเป็นตามพรบไม่ต้องไปสอบสวนอีกแล้วไม่ต้องตั้งกรรมการสอบสวนอีกแล้วมันจบโดยคณะนี้ขอให้ชี้มูลมาเถอะแต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงขั้นชี้มูลมันอยู่ขั้นเรียกมาแจ้งข้อหาแล้วก็เอาพยานหลักฐานมาต่อสู้กันยันเอ้าพอที่น้องโตโต้พูดบอกว่าและอีกฝ่ายหนึ่งทำไมฟาสต์แท็กเวลาพูดเนี่ยมันพูดไม่เต็มไงมันพูดไม่จริงมันพูดแค่ทำให้คนสงสัยฝ่ายนี้ทำไมโดนฝ่ายนี้ไม่มันกฎหมายคนละอย่างนะคนละตัวกันคนละตัวอย่างบิ๊กโจ๊กโดนบิ๊กโจ๊กโดนถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับเว็บพนันคุณรู้ไหมว่าฝากคดีนี้เขาสอบมาตั้งแต่บิ๊กเด่นแล้วตั้งแต่ผบ.เด่นนะไม่ได้มาตอนช่วงคุณทะเลาะกัน2 คนนะเขาสอบสวนมาตั้งแต่บิ๊กเด่นแล้วมีพยานหลักฐานไปขอหมายศาลถึงมาขั้นตอนนี้แต่ส่วนที่ไอ้200 คนเนี่ยทนายตั้มไปร้องหน่วยนี้ถ้าทนายตั้มไปร้องเจเลไปร้องตำรวจไปแจ้งความตำรวจถ้าไปแจ้งตามโรงพักหรือ DSI หรือกองปราบไอ้200 คนเนี่ยจะเข้าแบบบิ๊กโจ๊กเลยเห็นไหมคนไม่เข้าใจไงคือคุณน่ะถ้าไปแจ้งความไปร้องทุกข์กล่าวโทษจะไอ้200 คนเนี่ยจะไปเดินตามบิ๊กโจ๊กเลยสอบแบบที่อย่างนี้แต่นี่ดันไปร้องคณะกรรมการซึ่งมันเป็นองค์กรซึ่งไม่อยู่ในสังกัดของตำรวจอันนี้พอมันเริ่มเห็นภาพว่ามันมีกฎหมายคนละตัวกฎหมายคนละฉบับวิธีการมันต่างกันมันเลยมีผลลัพธ์ที่ออกมาต่างกันแต่พอเวลาสรุปออกมามันเลยดูเหมือนว่าทำไมมันถูกปฏิบัติแตกต่างกันแม้เราเอาแบบแฟร์นะชัดเจนอีกอันหนึ่งตอนที่ผบ.โจ๊กรองผบ.โจ๊กถูกไล่ออกมีคนบอกว่าทำไมไม่ใช้มาตรา120 วรรค 4ทำไมไปใช้มาตรา131คนก็เถียงกันอยู่นั่นเนี่ยคู่เนี้ยเวลาอ่านกฎหมายเนี่ยมันต้องอ่านให้ครบมาตรา131เป็นอำนาจของผบ.ตร.บิ๊กตายเนี่ยรักษาการผบ.ตร.ใช้มาตรา105 108ซึ่งมีอำนาจนี่คนไม่รู้ก็ไปด่า2บิ๊กโจ๊ก
อ้างมาตรา 120 วรรค 4 มาตรา 120 วรรค 4 ให้อำนาจผู้ที่ถูกกระทำความผิด เป็นคนสู้เหมือนกับคนว่าต้องเป็นการสืบสวนสอบสวน ดังนั้นกฎหมายสองตัวนี้มันไม่เหมือนกัน งั้นคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมเขาจะชี้ว่า โอเค นี่ถูกต้องไหม อ้าวแล้วผมเชื่อว่าศาลปกครองก็ต้องยืนแบบนี้ เพราะกฎหมายมันคนละตัวถ้าเกี่ยวกันอย่างนิดนึงถ้าเกี่ยวกันเขาจะบอกเลย ถ้ามาตรา 124 เขาจะมีแล้ว124 วรรค120 วรรค 4 อ้างตาบทบัญญัติมาตรานั้นมาตรานี้ ถ้าเกี่ยวกันเนี่ยเขาจะอ้างบทบัญญัติมาตรานั้นมาตรานี้มาเข้ากัน แต่มาตรา 120 วรรค 4 ไม่ได้อ้างมาตรา 131 มาอยู่ในมาตรานั้น จึงมันไม่เกี่ยวกันไงเวลาคนบรรยายมันไม่บรรยายให้คนเข้าใจ เอาเป็นว่าสรุปแล้วคือใช้คนละมาตรา คนละ ในการ กฎหมาย ดำเนินการพอคนละกฎหมายเสร็จปุ๊บวิธีการดำเนินการก็แตกต่างกันไป มันก็เลยอาจจะเห็นข้อแตกต่าง แต่สังคมไม่ได้บางทีอาจจะไม่รู้กันอันนี้สารวัตรโอ๊ตกลางๆเลยนะเพราะคุณออกมาสู้เรื่องนี้ อันนี้ท่านผู้การแต้มพูดแล้วตรงไหมเห็นด้วยไหมอันนี้คือไม่ได้แปลว่าฉีกหน้าท่านหรืออะไรนะเอาแบบตรงๆเลยตามกฎหมายเลยคือวันนี้แสดงว่าตอนนี้กฎหมายก็มีปัญหา เพราะต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเกิดกรณีอย่างเงี้ยมันก็ต้องแก้ในส่วนของกฎหมายด้วยแต่ถ้าตามกฎหมายนี่คือถูกต้องไหมอย่างที่ท่านผู้ ก็ การ ถู แต้ม ก พูด ถ้าตามหลักเกณฑ์นะแต่ว่าในวันนี้สังคมเขาก็มองนะว่าในเมื่อมีตรงเนี้ยแล้วเราจะดำเนินการยังไงกับตำรวจ200 คน แต่ถ้าเรารอเนี่ยมันก็เป็นข้อรหาสงสัย ก็ตอนนั้นก็ต้องไปว่าไปแก้กฎหมายเรื่องนี้ แต่ว่ากฎหมายเนี่ยมันของกรตเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับตำรวจมันเป็นสิ่งที่ประชาชนร้องตำรวจอีกเรื่องหนึ่งครับ ที่น้องเมื่อกี้บอกว่าต้องแก้เนี่ยผมเห็นด้วยต้องแก้กฎหมายคืออะไรหรือเปล่าอะไรฮะคือจริง ๆ แล้วกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเขาใช้กับตำรวจทุกคนนะผบรองผบก็ใช้กฎหมายอันนี้นะแต่เราเนี่ยที่มีปัญหาคราวที่แล้วมันดันรองผบตรเนี่ยมันมานั่นไงแต่ตำรวจทุกคนที่ทำแบบรองผบตรเนี่ยเขาโดนไล่ออกเป็นพันคนนะไม่มีใครพูดนั่นนะคือยันหน่อยฮะคือกฎหมายเนี่ยเป็นพันคนควรจะใช้อย่างเท่าเทียมกันในพรบตำรวจไม่ได้มีกำหนดชั้นยศบอกว่าถ้าคุณเป็นนายพลโทษคุณต้องเบากว่าการดำเนินการไม่ครับไม่ใช่ครับมันต้องเท่าเทียมกันครับถูกต้องครับใครที่เป็นตำรวจต้องโดนเหมือนกันใช้กฎหมายเดียวกันถ้าอย่างที่ท่านผู้การบอกถ้าเป็นชั้นประทวนอะลองเกี่ยวพันนิดนึงลองมีนิดเดียวนะออกไว้ก่อนแล้วออกจากราชการไว้ก่อนเหมือนกันเลยเหมือนกันเหมือนกันอันนี้มันเลยต้องบังคับอย่างเท่าเทียมกันฟังดูแล้วก็ปัญหาอยู่ที่บุคคลหรือเปล่าฮะในการบังคับใช้ในหลายๆเรื่องถูกต้องจะวนไปที่ตั๋วไหมครับไม่รู้ก็วนไปที่ท่านผู้การแต้มพูดในตอนแรกเลยคือคนที่คนท่านตัวต้มมองไงในประเด็นมันที่คนใช่ไหมครับจริงๆเราก็ต้องศึกษากันอย่างรายละเอียดอย่างเช่น กรณีที่กรรมาธิการความมั่นคงได้มีการพิจารณาศึกษาเรื่องนี้มา2 รอบแล้วนะครับ2 นัดแล้วและนัดวันที่26 พฤศจิกายนเนี่ยจะเป็นนัดที่3นะครับหลายคนอาจจะมองว่าเวทีกรรมาธิการทำไมเอาผู้ต้องหาเอาอะไรมาถกเถียงกันบนโต๊ะจริงๆมันเป็นเวทีศึกษานะศึกษาว่าปัญหาจริงๆมันเกิดขึ้นจากอะไรกรณีศึกษาเลยกรณีศึกษาตามรัฐธรรมนูญเลยครับ129นะฮะมาตรา129เลยครับให้เรียกพยานให้เรียกเอกสารหลักฐานได้หมดเลยนะรัฐธรรมนูญให้อำนาจเลยนะฮะแต่ว่าผู้ที่เอามาเอกสารหลักฐานมาเปิดเผยเนี่ยคุณจะต้องเป็นคนรับรองเองว่าเอกสารหลักฐานที่คุณเอามาเปิดเผยเนี่ยคือคุณรับรองว่าเป็นจริงเขาต้องรับผิดชอบเพราะว่าสุดท้ายแล้วรัฐธรรมนูญมันให้อำนาจกรรมาธิการเรียกมาไม่พอนะครับให้บันทึกเป็นรายงานและเปิดเผยต่อสาธารณะด้วยนะให้บันทึกเป็นรายงานและเปิดเผยต่อสาธารณะด้วยนั่นหมายความว่าถ้าคนเอาหลักฐานมาถ้าเขาหลักฐานไม่จริงไม่อะไรเขาก็ต้องรับผิดชอบในคดีของความที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ถ้ามีคนไปร้องถูกต้องครับและอำนาจที่จะเปิดเผยไม่เปิดเผยอยู่ที่ประธานกรรมาธิการมีอำนาจบอกว่าขอประชุมรับขอเก็บหลักฐานนี้รับหรือแล้วแต่ดุลพินิจของประธานกรรมาธิการฉะนั้นวันนั้นที่เราศึกษากัน2 รอบเนี่ยและรอบที่3จะเกิดขึ้นวันที่เพื่อจะหาช่องโหว่และปัญหาที่เกิดขึ้นจากกฎหมายจากตัวบุคคลหรือแม้กระทั่งจากกรณีเดียวคือกรณีที่คุณก็พยายามปั่นกระแสหรือโจมตีกันเองภายในแล้วเกิดการสร้างหลักฐานเท็จก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเกิดกับกระบวนการของการศึกษาของกรรมาธิการแต่กรรมาธิการจะไม่มีสิทธิ์ชี้ไปว่าคนนี้ถูกคนนี้ผิดนะฮะเราไม่ชี้เราจะเกิดจากการปฏิรูปกระบวนการเกิดขึ้นว่าเราจะเสนอว่าสงสัยมันเป็นที่กฎหมายนะก็แก้กฎหมายแก้อะไรแก้ตรงไหนหรือเกิดที่บุคคลก็แก้ตรงไหนได้บ้างแค่นั้นเองครับที่ผมพูดเมื่อกี้เพื่อให้น้องโตโต้อย่างเช่นไอ้การที่น้องพูดเนี่ยเอาละผมไม่รู้ขั้นตอนของกรรมธิการแต่ผมก็เคยเป็นกรรมธิการเอาอย่างนี้ละกันว่ายังไงครับท่านการเอาผู้ต้องหา
กับคนที่ถูกจับมาเถียงกันแล้วออกถ่ายทอดสดเนี่ยน้องรู้ไหมว่าอันเนี้ยมันจะต้องสู้กันในศาลต้องสู้ในศาล อันนี้ท่านให้ความคิดเห็นนะง่ายลอง มันไม่ได้ไง คือมันอยู่ในศาลแล้วนะคดีเนี้ยมันอยู่สิ่งที่เขาไปตีตารางตีขีดอะไรต่างๆเนี่ยที่ว่าโยงนั่นโยงเนี่ยอันเนี้ยมันอยู่ในสำนวนการสอบสวนนะ อ๋ออันนี้มันอยู่ในสำนวนการสอบสวนแล้ว สอบสวนนะไประวังให้ดีนะ ไปดูกฎหมายดูรัฐธรรมนูญนะว่าไม่ได้นะผมไม่ได้เอาละจะขึ้นอยู่กับประธานกรรมาธิการว่าให้เปิดได้จะได้ไปดูถ้ามีคนแจ้งความจะมีคนเดือดร้อนอะไรกัน เพราะว่าเส้นเงินที่ต่างๆ ที่เขาโยงมานะมันอยู่ในสำนวนหมดแล้ว โอเค แล้ว อันนี้เป็นมุมที่น่าคิด แล้วคดีเนี่ยมันจบไปตั้งแต่การสอบสวนแล้วนี่เพิ่งเอามาผมไม่รู้ว่าทำไมต้องเอามาฟื้นไง แล้วอย่างผมถามว่าคุณพิมพิไลเป็นผู้ต้องหา ครับ โดนชุดไตรลงจับคุณเอามาอย่างเงี้ยได้ไหม คือผมตอบได้เลยครับว่ากรรมาธิการเนี่ยทั้งพรบอำนาจเรียกก็ตามทั้งรัฐธรรมนูญเองก็ตามเนี่ยให้อำนาจกับกรรมาธิการนะครับแม้กระทั่งอย่างเดียวเลยคือจะแทรกแซงไม่ได้คือ ถ้าเมื่อไหร่การเรียกศาลหรือผู้พิพากษาอย่างเงี้ยไม่ได้ สั่งไม่ได้ อย่างเงี้ยไม่ได้ แต่กรณีที่เจ้าตัวเขาอ่ะถือเอกสารมามอบให้กับกรรมาธิการเอง โดยที่กรรมาธิการไม่ได้ออกคำสั่งเรียกหรือมีอำนาจเรียกเขาก็ตามแต่เนี่ยเขายื่นให้เอกสารเราเอง แล้วเขาประสงค์ที่จะให้มีการถ่ายทอดผมพูดง่ายๆว่าให้เปิดเผยได้เนี่ยอันเนี้ยเราก็ให้เป็นความรับผิดชอบต่อตัวเขาเช่นเดียวกันถ้าเขาไปพาดพิงบุคคลอื่นบุคคลใดแล้วทำให้เกิดบุคคลอื่นถึงความเสียหายเขาต้องรับผิดชอบนะครับนั่นคือสิ่งที่กรรมาธิการทำหน้าที่ตรงนั้นนะครับและที่สำคัญก็คือว่าเราเนี่ยมองว่าสิ่งที่เขานำมาเปิดเผยก็ตามแต่นำมาชี้แจงก็ตามแต่นั้น เป็นสิ่งที่เขาสุจริตใจ และกรรมาธิการก็ไม่ได้เป็นการบังคับขู่เข็นให้เขาทำเช่นนั้นดังนั้นถ้าเช่นถ้าฝ่ายหนึ่งไม่ยินดีจะตอบเขาก็แค่บอกว่าไม่สะดวกตอบไม่ตอบแค่นั้นเองครับคือพูดง่ายๆว่าเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือ เอาปัญหามาวางอยู่บนโต๊ะให้เขาได้มีการพูดคุยกันประเทศไทยอาจจะไม่คุ้นชินการทำหน้าที่ของกรรมาธิการแต่ถ้าไปต่างประเทศนี่โอ้โหเขาซักไซกันเหมือนศาลเลยครับเหมือนคณะตุลาการคณะหนึ่งเลยนะเขาเรียกว่าวิธีการไต่สวนเลยนะเหมือนองค์ลูกขุนน่ะถ้าไปต่างประเทศเขาซัดกันอย่างนั้นเลยนะแต่ประเทศไทยมันไม่ค่อยใช้เครื่องมือนี้เท่าไหร่เพิ่งจะมีฮิตกันช่วงมีไลฟ์สดนี่แหละจนมีถ่ายทอดสดนี่แหละก็เลยฮิตกันหน่อยแค่นั้นเองเราก็เลยไม่ชินกัน งั้นนิดเดียวฮะสิ่งที่ท่านผู้การแต้มฝากไว้เป็นข้อคิดตรงเนี้ยดีไหมฮะที่ท่านอันนี้มีคือจริงๆกรรมาธิการเองมีความระมัดระวังอยู่แล้วเรามีสำนักกฎหมายของสภาเป็นคนไต่ตรองก่อนอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นผมนั่งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเรื่อง MOU 13-14เนี่ยถึงต้องมาดูก่อนนะฮะว่าวาระเนี้ยจะต้องมีเอกสารอะไรต้องส่งมาล่วงหน้าก่อนนะส่งมาล่วงหน้าก่อนนะครับไอ้เรื่องรายงานอย่างนั้นมันคนละเรื่องแต่เรื่องเนี้ยถือว่าคุณพิมพ์ไม่ไรเนี่ยจะต้องไปต่อสู้กับท่านไตรลงค์สมมตินะในศาลเขาจะอ้างในคำที่ให้การในกรรมาธิการแล้วถ้าเกิดศาลชี้ในสิ่งที่เถียงกันในวันนั้นเนี่ยใครจะรับผิดชอบลงไปถามศาลดูนะเพราะอันนี้มันอยู่ปปชแล้วบางเรื่องอยู่ที่ศาลนะครับที่มาพูดเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยผมเนี่ยเป็นเตือนว่าเป็นห่วงเพราะว่าแต่ถ้าคุณเรียกมาข้างเดียวคุณก็บอกมาฝ่ายมาคุณก็จดนี่อีกฝ่ายหนึ่งมาคุณก็มาจดคุณจะอย่างไรก็ได้แต่นี่คุณเอามาปะทะมาประจันกันโอเคนี่อันเนี้ยเนี่ยมันจะไม่ถูกผมก็เตือนไว้ได้ครับในมุมมองของท่านผู้การท่านสารวัตรโอ๊ตมีความคิดประเด็นนี้ยังไงฮะมีนิดนึงฮะก็คือว่าผมเข้าใจทั้งสองฝ่ายเนอะแล้วก็คือวันนี้เราต้องเข้าใจก่อนทำไมเขาถึงมาใช้กลไกกรรมาธิการเพราะผมเนี่ยเป็นทั้งผู้บังคับใช้กฎหมายแล้วก็มีโอกาสได้นั่งอยู่ในกรรมาธิการด้วยนะครับมันก็สืบเนื่องมาจากเขาไม่ได้เชื่อมั่นในระบบกระบวนการยุติธรรมไงครับจริงๆอ่ะมันก็เป็นข้อสงสัยแล้วว่าในเมื่อมันมีการดำเนินคดีดำเนินการไปแล้วอ่ะแล้วทำไมต้องเอามาร้องอีกนะครับคือวันนี้มันมีจุดข้อสงสัยเรื่องความไม่ตรงไปตรงมาแล้วก็เหมือนที่เราพูดกันเรื่องมาตรฐานแต่วันนี้ถ้าเรามีตำรวจเราเนี่ยบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมกันตรงไปตรงมาผมว่าปัญหาอย่างเนี้ยก็น่าจะไม่เกิดเพราะเราสังเกตครับทำไมยุคนี้อินฟลูเอนเซอร์เยอะมากทำไมไม่ไปแจ้งความที่ตำรวจทำไมต้องไปแจ้งอินฟลูเอนเซอร์ก่อนแล้วพาไปเพราะมันก็เกิดเนี่ยครับเกิดจากความไม่เชื่อมั่นนะครับแล้วการแก้ไขของตำรวจเนี่ย
กลับกลายเป็นว่าให้แต่ละโรงพักเนี่ยมีอินฟูเป็นของตัวเองให้หน่วยงานนู้นนี้มีอินฟูเป็นตัวเป็นของตัวเองเพื่อมาตอบโต้อินฟลูเอนเซอร์จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าการที่จะลดการอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยหรือการที่ให้ประชาชนไปร้องอินฟูเนี่ยง่ายที่สุดนะครับคือเราบังคับใช้กฎหมายอย่างตรงไปตรงมาและเท่าเทียมแค่นั้นเลยครับเพราะการที่ผู้เสียหายไปร้องเนี่ยเขาก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะได้รับความเป็นธรรมหรือไม่การดำเนินคดีเป็นไปอย่างรวดเร็วหรือไม่ซึ่งอันนี้มันก็จะเกี่ยวพันแล้วอาจจะต้องมีเครื่องมือในการทำงานให้เจ้าหน้าที่ที่มันสะดวกรวดเร็วง่ายกว่านี้หรือไม่นะครับมันก็จะเกี่ยวพันกันหลายอย่างแล้วน้องสังเกตไหมสิ่งที่ไปพูดในกรรมาธิการเนี่ยมันคดีมันจบหมดแล้วนะสองแล้วอินฟูผมไม่ว่าอินฟูใครล่ะที่มาร้องแรกให้กับเชยไม่เคยไปแจ้งความเลยที ไม่หมายความว่ามาร้องแต่ไม่แจ้งความ ไม่แจ้งความทีถ้าแจ้งความไอ้ตำรวจเร็วๆอย่าไม่อยากจะคำว่าหอหีบอะไรละกันมันไปกันหมดแล้วถ้าแจ้งความแต่ปรากฏว่าไม่แจ้งความผมยกตัวอย่างคดีแตงโมแล้วกันแตงโมนี่ไม่จบมานานมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเพื่ออินฟูเพื่อทนายอะไรก็ไม่รู้ต่างๆไปเรียกเงินไปตบทรัพย์เขาหมดเขาไม่ให้มันก็เลยฟื้นกันมาอย่างนั้นเลยเหรอเอาก็ผมทำไมผมไม่ตำรวจลูกน้องผมไล่ฟังหมดอ่ะอย่างนั้นเลยเหรอฮะโอเคไปรีดเงินเขาทั้งนั้นเนี่ยบางคนเรียก10 ล้านอุ้ยอันนี้ไม่ยืนยันนะฮะไม่ยืนยันนะครับบอกเลยครับผมบอกเลยโอเคผมไม่กลัวหรอกงั้นผมกลับเรียกจริงๆอ่ะกลับมาที่สวรรค์นิดหนึ่งพอดีคลิปตอนต้นในช่วงของออนไลน์ที่เราเปิดมาเมื่อสักครู่นี้ก็ต้องขอบคุณคลิปจากเพจ Facebook ป๋าต่อยด้วยนะฮะที่เปิดเมื่อสักครู่นี้เอาตรงๆวันนั้นคือแบบมันอัดอั้นตันใจหรืออะไรยังไงพูดออกมาแบบตรงไม่ได้ก็คือไม่ได้คิดว่าจะมีผลกระทบอะไรยังไงกับสายงานอาชีพตัวเองหรืออะไรยังไงเลยเหรอคือวันนั้นประชุมกันนานนะ5 ชั่วโมงครับผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะตัดคลิปผมมาแต่ว่าก็คือทุกครั้งที่มีการประชุมกรรมธิการถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำรวจหรือว่าเรื่องที่เกี่ยวกับการดำเนินคดีขั้นตอนอะไรเงี้ยที่ผมพอให้ความเห็นได้ผมก็จะแสดงความเห็นในทุกครั้งนะครับซึ่งในวันนั้นเนี่ยประเด็นคือเรื่องของการที่กรตรเนี่ยชี้มูลเรื่องของท่านต่อศักดิ์อดีตผบตรกับตำรวจ200 นายนะครับแล้วก็แต่ว่าในการประชุมเนี่ยมันมีการพูดถึงเรื่องอื่นอีกเยอะครับผมก็เลยขอถามเนี่ยประเด็นนี้ว่าสิ่งที่จะตอบกรรมธิการได้เนี่ยมันน่าจะเป็นประเด็นที่ว่าเนี่ยครับแล้วทางตำรวจเรามีการดำเนินการอะไรไปแล้วหรือยังก็เลยเป็นที่มาของคลิปครับที่ว่าเปิดไมค์พูดซึ่งผมไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับใครนะเข้าใจครับเพราะว่าผมก็ไปยังสวัสดีท่านกรชัยท่านไตรรงค์รุ่นพี่ผมทั้งนั้นนะแล้วก็ชื่นชมการทำงานนะครับคือตอนนี้สั่ง200 คนที่คณะกรตรนั่นเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าคณะนี้มีหนังสือแจ้งให้เพื่อ200 คนแล้วเนี่ยเข้ามาชี้แจงอย่างยังไม่รู้เลยยังไม่ก็นี่ไงก็ยังไม่รู้เพราะมันก็ต้องไปถามคณะกรรมการกรตรไงต้องไปถามตัวนี้ไม่ใช่ไปถามกรมตำรวจนะต้องไปถามชุดนี้แล้วพอเรียกมาเนี่ยจะต้องให้เวลาให้เขาไปเอาพยานหลักฐานมา30 วัน60 วันไม่รู้อะไรอีก200 คนนี่เยอะเนาะเยอะนี่เยอะมากครับเยอะมากแล้วคุณดูดิเวลาผู้ต้องหาที่มาให้การกรรมธิการพอฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งตอบชัดเจนมากจำนู่นจำนี่ได้หมดแต่ฝ่ายที่ตัวเองเกี่ยวข้องดันจำชื่อนามสกุลไม่ได้ทั้งที่เป็นร่วมกระบวนการอ่ะแล้วก็ต้องไปคิดเอาอย่างเงี้ยประชาชนเหมือนจะเฮ้ยทำไมคุณไม่พูดให้มันตรงๆไปเพราะเราอยู่ในกรรมธิการอ่ะเพื่อเราจะแก้ปัญหากับตำรวจมึงก็พูดตรงๆทั้งสองฝ่ายได้ไหมอันนี้ก็ทีวีก็ไปเอาไอ้โค้ดคำมาอย่างเงี้ยอย่างบิ๊กคนหนึ่งไปพูดถึงเรื่องข้อสอบอ่ะก็เอาแต่ไปพูดเรื่องผัวเป็นรุ่นนั้นรุ่นนี้เอาไปออกทีวีแต่อีตอนที่อาจารย์พูดไม่เคยเอามาออกเลยที่พูดดีๆตรงๆอ่ะอย่างเงี้ยมันคือผมถึงบอกว่ามันต้องระวังครับวันที่26ครับ26อีกนัดหนึ่ง EP 3ครับก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นใน
การประชุมครั้งที่ 3 ครับคือจะเป็น รอบ นัดสุดท้ายแล้วมาเกี่ยวกับประเด็นนี้ น่าจะเป็นนัดสุดท้ายเฉพาะประเด็นที่ผู้ร้องมาเรื่องนี้นะครับก็คงจะลงรายละเอียดในขั้นตอนที่กระบวนการเรื่องการของพนักงานสอบสวนนะครับที่มีปัญหาว่าตกลงแล้วพนักงานสอบสวนเนี่ยที่มีการนำพยานมากับคำให้การเนี่ยมันผิดพลาดที่ขั้นตอนไหนนะครับเพราะตอนนี้เห็นว่าล่าสุดนี้เห็นว่ามีการลงโทษทางวินัยพนักงานสอบสวนท่านที่ทำคดีนี้แล้วนะครับว่ามีความผิดพลาดในกระบวนการสอบสวนนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราคงจะต้องถามกันว่ามันเกิดความผิดพลาดเพราะอะไรนะครับจะมีการนำหลักฐานมาเปิดอะไรอีกเยอะแยะ ก็ มากมายไหมฮะ อยู่ที่ผู้ร้องกับผู้ที่ถูกร้องเขาก็จะส่งเอกสารหลักฐานมาโต้แย้งชี้แจงกันในชั้นกรรมาธิการ โอเค นะครับ แล้วจะมีการถ่ายทอดสดนะ คาดว่าท่านประธานจะอนุญาตให้ถ่ายทอดสดครับ แสดงก็ต้องติดตามต่อไป ครับครับ จะเป็นอีกหลายชั่วโมง ก็ หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ อันนี้ก็อยู่ที่พวกเราด้วย สารวัตรอยู่จะไปได้ไหมครับอยู่ต้องอยู่ จริงๆการประชุมจะจบเที่ยง ครับ แต่คณะถ้าท่านประธานเป็นรังสิมันต์โรม ครับ เมื่อไหร่นะเกินเที่ยงทุกรอบ ครับ แล้วก็วันนั้นก็เรคคอร์ดใหม่นะบ่ายโมงครึ่ง คือท่านประธานจะค่อนข้างให้โอกาสทั้งสองฝ่ายได้พูดพอๆกัน ควร นะ ควรจะ ใช่ก็คือ ควรจะ ให้ทั้งสองฝ่ายได้ดีเบตเต็มที่ให้เอาหลักฐานพยานมาคุยกันเต็มที่เลยนะครับส่วนผิดถูกเนี่ยผู้ที่ตัดสินใจไม่ใช่พวกเราอยู่แล้ว ถูกครับ ครับก็จะเป็นรายงานออกไป เช่นเดียวกับโต๊ะนี้เรา ค ก็ รับ ไม่ได้ตัดสินใครอยู่แล้ว แต่ว่าเรียนเชิญมาแสดงความคิดเห็นผู้การแต้มก็แสดงความคิดเห็นของผู้การแต้มสารวัตร ครับ ก็แสดงความคิดเห็นของสารวัตรท่านสสโตโต้ก็อธิบายนะแสดงความคิดเห็น เราไม่ได้ชี้ว่าใครถูกใครผิดใดทั้งสิ้นคือมันไม่ใช่หน้าที่เรา ครับ นะครับเพียงแต่เราอยากจะมันเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจแล้วผมว่ามันจะเป็นอย่างที่ท่านสสโตโต้บอกว่ามันคือกรณีศึกษา ครับ เพราะไม่งั้นเราก็จะวนลูปอยู่ปัญหาเดิมๆตั้งแต่ผู้การแต้มในอดีตก็คือบอกให้มันก็เริ่มมีมาหลายปีแล้วมันก็วนอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราจะทำให้องค์กรตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชนได้อย่างแท้จริงเมื่อไหร่ยังไง อันนี้ผมว่าสำคัญนะครับคุณผู้ช ผม ม นิ ค ด รับ ได้ไหม เตอะ ต่อไปเนี่ยผมว่าตำรวจเนี่ยมันจะพัฒนาขึ้น เพราะอะไรว่าโซเชียลและสังคมตรวจสอบกันมากขึ้น อันเนี้ยดีที่สุดโซเชียลช่วยกันไอ้คนไหนก็ทำความผิดโซเชียลมา สังคมตรวจสอบแรงๆแบบเนี้ยตำรวจเร็วๆมันจะน้อยไป เพราะจะไม่กล้ากระทำความผิดไอ้อย่างเงี้ยดีมาก เหมือนไปร้องร้องไอ้คนนั้นทำผิดร้องไปเลยใช่ไหมแล้วร้องแล้วแจ้งความด้วย มันจะได้ออก ผมเห็นด้วยนะผมไม่ชอบตำรวจไม่ดีนะน้องก็ทำงานกับผมก็รู้นะผมนี่เป็นคนตรงไปตรงมา เคย ผมเป็นผู้การหนึ่ง ใช่ ไปอยู่พญาไท ผมจบมาลง ผม พญาไท นี่โหดนะผมบอกให้ฟังแล้วผมเกลียดมากเลยนะ ผมไม่มีนั่นเลยนะ โหดไหมโหด ผมอยู่ ชื่อเสียงดีครับ โทษ มือปราบหูด คนอื่น ำนะที่เสียงดีโอเค ผมตรงไปตรงมาตำรวจเร็วผมไล่ออกตำรวจ ฮะยังมีประเด็นที่ค้างอยู่ฮะยุคทมินไม่ต้องเอ่ยชื่ออะไรนะฮะเพียงแต่ว่าคุณผู้ชมก็ถามมาตกลงยุคทมินคือยุคอะไร เอางี้ดีกว่า เออ สมัยก่อนซื้อขายตำแหน่งกันทำไงอ่ะผมยกๆมา ทำยังไงฮะ เล่าไปทีแล้วน้องเป็นน้อง สารวัตรโอ๊ตบอกเดี๋ยว น้องเป็นรองผู้การนะ ผมลองกัน ผมมาจ้างน้องออกจากราชการ5 ล้าน เพราะน้องเป็นรองผู้การไงก็ขึ้นผู้การไม่ได้พอน้องขึ้นออกไปเนี่ยตำแหน่งมันว่าง ไอ้คนเป็นผู้กำกับมันจะขึ้นรองผู้การ เพราะมันมีอนาคต มันเอาเงินมาจ่ายให้5 ล้าน แล้วไอ้ตำแหน่งผู้กำกับก็ว่างไงแม่งก็เรียกอีก5 ล้านรองผู้กำกับก็ว่างเอาไป3 ล้านสารวัตรว่าง2 ล้านนี่เขาเรียกว่าอะไรรู้ป่ะ อะไรฮะ แม่งจ้างอะไร เปิด วะ หลุม จ้างเป็นแท่งอ่ะแท่งเลยล่ะ เปิดหลุมเปิดหลุม ซื้อเป็น เปิดหลุม เปิดหลุมเลยเนี่ยเป็นแท่งเลย แล้วคุณรู้ไหมว่า ยุคนี้ยุคนั้นนี่ใครทำ ว่ายุคทวินไง ยุคทมินยุคทมิน โอ้โหแม่งก็รู้กันหมดทั้งประเทศ ผมไม่อยากเป็นพยานนะครับ ผมก็ไม่อยากเป็นพยานนะ ก็ผมไม่เอ่ยชื่อ ใครอยู่เป็นคนทำยุคทมินนี่คนก็รู้กันหมดอะเร็วที่สุด ปาดเหงื่อเลยสารวัตรโอ๊ตปาดเหงื่อหน่อยไหม แค่นี้ผมก็แย่แล้วโอ้โห ยุคนั้นเหรอแล้วมีตระกูลเนี่ยเหรอท่านบอกมีเป็นขบวนการเป็นตระกูลเนี่ยเหรอ ตระกูลน่ะทั้งพี่ทั้งน้องทั้งลูกเมียทำกันจ โอ้อย่างนั้นเลยเหรอฮะ โอ้โหตำรวจแม่งก็รู้ทั่วประเทศ คือเอานี้ตำรวจรู้กันทั่วประเทศจริงเหรอในยุคเนี้ย น้องกล้าพูดหรือว่าถามนะรู้ว่า เอาแค่ไม่ต้องพูด ยุคทมินรู้ทั้งประเทศ มียุคทมิน ก็ ไหม ถ้าเรื่องเปิดหลุมก็เคยได้ยินมา ก็แต่อย่างที่บอกผมมาโชคดีที่ว่าเราไม่ได้ เราไม่ได้ซื้อ สั ตำแหน่งไง กับเรื่องตรงนี้ ตำแหน่ง
พวกผมเนี่ยไม่ได้ซื้อตำแหน่งแม่งซื้อไม่ได้หรอกสมัยก่อนเดียวต้อง เข้าใจ โช นะ ว์ ซื้อ กัน มา ทั้งหมดอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะท่านผู้การแล้วเขาเอาเงินมาจากไหนจ่ายทีหนึ่ง5 ล้าน 5 ล้าน 8 ล้าน ก็ไปรีดประชาชนไง ก็มันเป็นที่มานี่ไง ก็ถึงแก้กฎหมายพรบปี65เพื่อให้การบริหารงานบุคคลมันดีขึ้น การซื้อขายตำแหน่งมันจะได้น้อยลง น้องรู้ไหมยุคนั้นทำไงอีกสมมติเขาเอาเงินแต่งตั้งน้องมาอยู่ตำแหน่งดีแล้ว เดี๋ยวจะมีขบวนการไปบอกเฮ้ยได้ข่าวว่ามึงจะโดนย้ายนะน้องต้องไปวิ่งกับไอ้คนเก่าอีกนะ รักษา อไป เขา ให้ อีก ก้อนหนึ่งนะ อ๋อคำสั่งออกหลายรอบ และยุคนี้ยุคนั้นนะบางทีชื่อย้าย3-4 ครั้งใน2-3 วันเนี่ย เดี๋ยวก่อนท่านคือยุคทมินนี้ท่านผู้การแต้มเกษียณแล้วใช่ไหมฮะ เสร็จแล้ว เกษียณแล้วโอเค ไม่กี่ปีนี่เอง โอ้ย แล้วไงรู้เปล่า เนี่ยนะ ออกคำสั่งบางทีย้าย3-4 คนเดียวเนี่ย อย่างทุกน้องเนี่ยย้ายวันนี้ย้ายไปอยู่นี่เอาพรุ่งนี้เอาโดนโยกไปอยู่นู่นอยู่ที่แล้ว เพราะสาเหตุอะไรรู้ไหมจ่ายไม่ครบไงไอายุคเทอร์มินเนี่ย พี่โตโต้ ครับผม เราท่านโตโต้เอาไป ครับผม เอาเรื่องนี้ไปถามเขามั่ง ครับ ในนั้นเนี่ย ผมพอนึกออกว่าใคร ถามเขามั่ง ท่านผู้การเขียนเนี่ยในยุคไหนฮะผมไม่โชว์ผมแค่อยากรู้เขียนได้ไหมฮะ คุณแค่นี้ก็รู้แล้ว ผมไม่รู้จริงๆผมก็ยังไม่รู้ไม่เป็นไร พี่โตโต้ยังรู้เลย เอาอย่างนี้คุณผู้ชมครับสุดท้ายสุดเอาแหละทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับกับสิ่งที่แขกรับเชิญของเราได้พูดมาอย่างที่บอกก็เป็นข้อมูลเป็นมุมมองของแต่ละท่านนะครับซึ่งทางรายการอย่างที่บอกเราเป็นสื่อเราไม่มีเจตนาที่จะยืนยันอะไรทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่เราถามแล้วก็ขึ้นอยู่ที่คุณผู้ชมครับว่าคุณผู้ชมจะตัดสินอย่างไรแต่สุดท้ายสุดเรื่องของคดีความต่างๆเรื่องของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นกระบวนการตามกฎหมายต่อไป ซึ่งคนที่ตัดสินไม่ใช่เรา ไม่ใช่คณะกรรมาธิการ ไม่ใช่ผู้การแต้มไม่ใช่สารวัตรโอ๊ตไม่ใช่ทินโจ้กมลกิจไม่ใช่ท่านสสโตโต้แต่คือกระบวนการยุติธรรมที่สุดท้ายไปจบที่ศาลท่านในการดูพยานหลักฐานต่างๆ ทั้งหมดถูกต้องไหมฮะอันนั้นก็ว่ากันเป็นเรื่องของอนาคตเราไม่รู้ แต่ที่แน่ๆวันนี้สิ่งที่ตั้งใจคืออยากจะให้เห็นว่ามันมีช่องโหว่ตรงไหนเราจะทำให้ช่องโหว่เนี่ยมันหายไปได้อย่างไรถูกต้องไหมฮะพี่โอ๊ตถูกไหมถูกครับและเราจะได้มีสถาบันตำรวจที่แข็งแรงในอนาคตที่เป็นที่พึ่งของประชาชนได้อย่างแท้จริงอันเนี้ยคือสิ่งสำคัญมากที่สุดอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญครับท่านสสครับผมขออนุญาตฮะอันนี้คือผมบอกได้ฮะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในรายการมูลค่าไม่เกิน 3,000 บาท ครับผม ท่านสส กำลังจะถามเลยครับ ไม่ต้องกังวลนะฮะโอเคครับท่านครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะฮะเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับยังมีประเด็นที่คุณอัจฉริยะก็ออกมาเปิดนะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นตัวกลางในการวิ่งเต้นซื้อตำแหน่งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการเปิดหลักฐานต่างๆเป็นข้อความแชทมีแล้วมีปล่อยคลิปเสียงอันนี้คือก็ผมก็เลยติดตามพี่ดนัยเอกมหาสวัสดิ์หมาแก่นะครับกับพี่อมรรัตน์นะฮะแมวสาวก็โอ้โหเปิดกันอย่างไม่เกรงกลัวจัดเต็มผมไม่แน่ใจนี่เขาจะไปเปิดในกรรมาธิการด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจไม่ใช่เรื่องร้องมาแต่ก็ไม่แน่เดี๋ยวต้องดูหลักฐานพยานที่เขาจะส่งมาก่อนฮะงั้นผมเชื่อว่าวันที่ 26 ที่จะถึงนี้นะครับท่านต้องการสิ่งนี้ฮะ คืออะไรครับพี่อันนี้ยาดมสมุนไพรมังกรทองครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับท่านผู้การแต้มมีหลายคนทักมาว่าท่านผู้การแต้มเก็บอัดอั้นตันใจอะไรมาจากไหนวันนี้รู้สึกแบบปล่อยพลังเต็มผมพูดอย่างเงี้ยผมเป็นคนตรงแรงๆเงี้ยผมเป็นคนเดินคนอื่นได้ครับแต่เพื่ออันนี้จะช่วยท่านได้นะครับยาดมสมุนไพรผมตอนรับราชการผมทะเลาะกันนายหลายคนมากเพราะผมไม่ยอมผมเชื่อแต่ที่แน่ๆยาดมสมุนไพรตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอมนะครับได้รับรางวัล Premium Herbal Products นะครับผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะฮะอันนี้คือของดีจากอ้วยอันโอสถขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ต่อกันที่ Seagull Electric นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับหุงเก่งทำได้หลากหลายอร่อยได้มากกว่าหุงข้าวหม้อหุงข้าวดิจิทัล 1.8 ลิตรนะครับหุงข้าวขึ้นหม้อนุ่มฟูเรียงเม็ดสวยนะครับ Seagull Electric ขอบคุณมากๆครับและจาก Seagull Electric นะครับผมขออนุญาตมอบของจาก Seagull Electric นะฮะขออนุญาตนิดนึงผมอีก 9 เดือนผมจะเปิดร้านขายของได้เลย ขอบคุณพี่ๆสปอนเซอร์น้อง สปอนเซอร์เยอะมากครับ ที่น่ารักมาก โดเรมอนใช่ไหมเนี่ย อันนี้ก็โดเรมอน ก็ได้ดึงออกมา นะครับขออนุญาตนะครับท่านครับ ครับ ขอบคุณครับท่านครับ อันนี้ฮะคุณผู้ชมนี่คือแก้วปั่นแบบพกพารุ่น อ๋อ Smoothie ขอบคุณครับ Mix นะฮะ อ๋อ จาก Seagull Electric นี่มอบให้ ครับผม นะครับเผื่อท่านอมยาอม ครับ เสร็จดมยาดมปุ๊บ ครับ ปั่น ปั่นเลยนะครับ ปั่นได้นะ เหลือแค่ผลไม้ใส่มาให้ ใช่ไม่ได้ปั่นกระแสทั้งสิ้นนะฮะ โอเค แต่ น้องวัยรุ่นเอานี่ไปพี่เอาดำไป โอเค มีการแลกของกันด้วยนะ โอเคครับ อีกอันหนึง อันนี้ของดีครับ ยาสามัญประจำบ้าน กรดไหลย้อนครับ ต้องวันเกิดครับ ยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อย เนื่องจากกรดไหลย้อนนะครับ นี่ฮะ ต้องวันเกิดฮะ ถ้าท่านมีกรดไหลย้อน ของดีนะฮะ วันเกิดครับ ยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อย เนื่องจากกรดไหลย้อนนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ต่อกันที่ Compact Brake เลยนะครับ อันนี้เป็นเบรกนะฮะ ซึ่งก้าวล้ำไปอีกขั้นกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดครับ Compact Primo Gen 2 สูตรผ้าเบรกเกรดพรีเมียมครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology ที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกนะครับ พร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณ จัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมากๆเลยนะครับ Compact Brake นะ ต่อกันที่เดี๋ยวก่อนหานคู่ของผมหานคู่ของผม เมื่อกี้ นี่หานคู่ของผมขอมอบให้ ครับ 49 บาท ครับผม เข้าถึงได้ง่ายจริงๆฮะยาธาตุ ขอบคุณ น้ำขาวครับ ขออนุญาตฮะท่านสส รวม ค กั รั น บ ยังไม่เกิน 3,000 ใช่ไหมครับเนี่ย ไม่เกินฮะแน่นอนรับประกันได้ เดี๋ยวรวม ค ไป บ รวมมา ไม่ถึงฮะเอาหัวเป็นประกันฮะขออนุญาตครับขออนุญาตครับ กินอะไรนะกินข้าว กินได้แล้วครับ อันนี้ฮะ ท้องอืด อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายเลยฮะ ยาธาตุน้ำขาว 49 บาท ฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลนะครับ หาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปครับ ราคาเพียง 49 บาท เข้าถึงง่ายนะครับ จาก HK Pharmaceutical ยาธาตุน้ำขาว 49 บาท ฝาสีฟ้า ตราหารคู่มาตรฐานสากลครับ 49 บาทเท่านั้น ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ต่อกันที่นวัตกรรมใหม่กันเลยนะฮะคุณผู้ชม BrainTech Tri-Screen ครับเป็นจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานทันทีเลยนะครับหนักเบาด้วยพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook ของเราถ้าท่านสนใจนะฮะ Facebook Tero Digital ครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อถ้าตัดสินใจสั่งซื้อมี 2 ขนาดให้เลือกด้วยกันครับ14 นิ้วกับ 16 นิ้วแต่ตอนสั่งซื้อให้ใส่โค้ดนะครับเพราะท่านจะได้ลดส่วนลดทันที 2,000 บาท ก็คือโค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอันนี้สุดท้ายสุดแล้วครับคุณผู้ชมครับอยากให้ทุกท่านเข้าไปที่หน้า Shopee Lazada หรือ TikTok หรือ Facebook ก็ได้นะฮะตอนนี้เข้าไปพิมพ์คำว่า CHOL ชน CHOL ครีมทามือนี่คือครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยครับน้ำมันหอมระเหยแท้อยู่ในนี้ครับอยู่ในหลอดนี้แหละฮะมือพังซ่อมได้ซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยนะครับมีสารสกัดธรรมชาติต่างๆธรรมชาติล้วนๆนี่เป็น SKU ที่เราสร้างออกมาแล้วก็ได้รับการตอบรับจากชาวต่างชาติเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของผมหน้าร้านที่ไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์คิงพาวเวอร์สยามพารากอนนะรวมถึง M Quartier กลับมาซื้อซ้ำเยอะและจริงๆผมทำน้ำมันหอมระเหยเกรดบำบัดอยู่แล้วนะครับนี่เป็นหนึ่งใน SKU ที่เป็น SKU เปิดใจให้ทุกท่านได้เปิดใจหน่อยเข้าไปที่ Shopee Lazada นะหรือ TikTok นะครับหรือจะเอาสะดวกตอนนี้เลยก็คือเข้าไปที่ YouTube ตอนนี้กดตะกร้านะครับเรามี YouTube เนี่ยกดตะกร้าเสร็จปุ๊บข้างในเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายจะมีซีเกิลมีนะฮะวันเดวิตมินมีต่างๆมากมายเลยในเนี้ยเข้าไปดูได้เลยนะครับช้อปปิ้งตอนนี้ระหว่างที่ชมรายการของเรานะครับลองเปิดใจกันดูครับคุณผู้ชมครับเอาแหละเราคงต้องติดตามต่อไปนะท่านผู้การแต้มท่านสารวัตรโอ๊ตท่านสสโตโต้ครับผม เราก็หวังคุณผู้ชมก็หวัง ครับ ว่าเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลง ครับ ครั้งสำคัญเพื่อที่จะลบข้อคอรหาต่างๆ และให้ประเทศของเราเดินหน้าไปอย่างเต็มภาคภูมิ ผมว่าอันนี้เป็นโอกาสที่ดีท่านสสโตโต้พูดเนาะท่านผู้การแต้มนี่ ฝากให้ประชาชนตรวจส ใช่ อบไปเยอะ นี่เป็นโอกาสที่ดีจริง ครับ ๆ ในการที่จะเอาแหละไหนๆก็เกิดเรื่องแล้วก็ทำให้ดีเลยเนาะสารวัตรโอ๊ตถูกต้องไหม ดีครับ จังหวะดีเลยนะ ตอนนี้ตรงนี้แหละตอนนี้แหละยุคนี้แหละ สะท้อนขึ้นมากับปัญหาที่ผมถามคำถามที่ผมถามคุณผู้ชมไป ผมถามว่าคุณเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับตำรวจหรือไม่
มาดูกันหน่อยนะโหวตกันมาอย่างนี้ฮะเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับตำรวจหรือไม่เคย 84%ไม่เคย 11%ไม่แน่ใจ 5%เคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีเราไม่ได้บอกไม่ดีแบบไหนอะไรแต่คือรู้สึกว่าไม่ดีอ่ะอันนี้คือปัจเจกบุคคลเนาะสารวัตรโอ๊ตผู้การแต้ม เข้าใจครับ ในฐานะที่เป็นตำรวจประหลาดใจไหมฮะกับ ผมว่าก็เขาว่าคนพูดเนี่ยมันไม่ได้พูดถึงว่าที่เวลาตำรวจทำความดีมาจะมาเขาไปประสบเนี่ยบางทีถ้าตำรวจเรียกจราจรเรียกจราจรพูดไม่เพราะมันก็พูด ประสบการณ์ไม่ดี ใช่ไหม ก็เป็นได้อันนี้แฟร์ แต่ ถูก คุณไม่เคยบอกว่าที่คุณขับรถผิดใช่ไหมไม่เคยแล้วเราไม่เคยพูด โอเค ก็พูดว่าตำรวจพูดอย่างนี้อย่างนี้มันพูดได้หมดอ่ะ แฟร์ คือตำรวจพูดไม่เพราะมันก็พูดไม่ดี แฟร์ จะมาแต่ถ้าบอกตำรวจรีดเงินบอกตำรวจรีดเงินใครถูกตำรวจรีดเงินมั่ง แล้วลงไปบอกดิทั่วประเทศอันไหนบ้างที่ไม่เคยถูกตำรวจเรียกเงิน มันจะได้บาลานซ์กันไงถ้าถามอย่างเงี้ย โอเค แต่ อันนี้มีเหตุผล อ่า คุณโบเรานำไปพิจารณาในรอบต่อไปถ้าจะพูดถึงเรื่องตำรวจ ว่าตำรวจใครมั่งไม่โดนตำรวจรีดเงินน่ะเพราะมัน โอเค คนทั้งประเทศมันโดนรีดเงินทั้งประเทศหรือเปล่า มีเหตุและ แล้วถ้า ผล อย่างนี้มันอย่างนี้มันมีแน่นอนอ่ะ สารวัตรโอ๊ตคิด เหมือน ยังไง แบบ กับ เอานิดนึงตัวท่านน้องเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ยบางทีบอกอ้าวนั่งรอก่อน เฮ้ยอันนี้ก็ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้วแม่ แฟร์ เราเป็นพนักงานสอบสวนเรารู้ สสโตโต้เดี๋ยวให้ปิดท้าย โอเค คิดยังไง ก็ผมมองว่าเป็นเรื่องปกตินะครับคืออย่างที่บอกมันถ้าพูดไม่ดีก็รู้สึกไม่ดีแล้วนะครับถ้าประชาชนได้รับความช่วยเหลือก็อาจจะรู้สึกดี คือวันนี้ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ตำรวจถ้าอยากจะพัฒนาองค์กรต้องรับฟังความเห็นครับต้องไม่แบบว่าถ้าเขาบอกว่าตำรวจไม่ดีไม่กูดีเถียงกลับอย่างเงี้ยไม่ได้ครับคือเราต้องรับฟังก่อนเราต้องยอมรับความจริงก่อนว่า แล้วที่มันไม่ดีคืออะไร เพราะอะไรนะครับพอเรารับฟังความจริงเรารู้แล้วว่ามันเกิดจากอะไร เราก็จะไปทบทวนดูว่า แล้วปัญหาตรงเนี้ยมันจะแก้ยังไงนะครับ ถ้ามันเกิดจากการที่เราทำหน้าที่แล้วเขาทำผิดแล้วเขาไม่พอใจเรา อันเนี้ยไม่ใช่เรื่องผิดของเรามันเป็นเรื่องทัศนคติแต่สุดท้ายผมก็อยากจะบอกว่าก็ถึงแม้ว่าจะเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวกับตำรวจยุคนี้ครับก็อยากเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานแล้วกันนะครับก็ยืนหยัดอดทนสู้ต่อไปครับผมก็หวังว่าการที่เราทำงานเนี่ยตำรวจเนี่ยทำตามหน้าที่มันดีกับประชาชนอยู่แล้วครับเอาตรงๆก่อนที่จะไปจบที่ท่านสสโตโต้ครับเคยได้รับสายเคยได้รับสายจากใครบ้างไหมฮะจากการที่ออกมาพูดอะไรขนาดนี้แบบโทรมาแล้วแบบเฮ้ยเอ็งพูดขนาดนี้ได้ยังไงนู่นนี่มีไหมก็ถ้าก่อนหน้านี้มีการห้ามตอนที่ผมก็เรียกร้องอะไรบางอย่างทั้งเรื่องทรงผมทั้งเรื่องอะไรคือเราเห็นว่าคำสั่งบางอย่างมันไม่เป็นธรรมจริงๆนะครับขัดรัฐธรรมนูญเองบ้างขัดเรื่องพรบตำรวจบ้างการใช้คำสั่งแบบไม่เป็นธรรมแต่ช่วงหลังตั้งแต่คลิปไวรัลแล้วกันมีคนโทรมาครับโทรมาชื่นชมว่าเป็นตัวแทนของตำรวจว่าเป็นความในใจของฉันผู้น้อยซึ่งผมก็บอกเขาก็โอเคครับมันเป็นราคาที่ผมต้องจ่ายอยู่แล้วซึ่งอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นไม่เป็นไรครับผมรับสภาพผมถือว่าผมได้ทำหน้าที่ของผมแล้วครับผมครับท่านสสโตโต้จะฝากทิ้งท้ายอะไรหน่อยไหมกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วก็วันที่ 26 พฤศจิกายนครับก็ต้องยอมรับอย่างที่หลายท่านพูดนะครับว่าตำรวจเองเนี่ยเป็นด่านหน้าของกระบวนการยุติธรรมเป็นต้นน้ำของกระบวนการยุติธรรมฉะนั้นมีอำนาจให้คุณให้โทษกับคนได้ก็ไม่ใช่ทุกคนจะพอใจกับสิ่งที่ตัวเองได้รับบางคนผิดก็ไม่ยอมรับผิดนี่เป็นเรื่องปกติฉะนั้นมันก็เลยเกิดเรื่องที่ว่าอาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาดังนั้นผมก็เลยคิดว่าอยากจะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็อยากให้ถือโอกาสนี้เป็นช่วงที่วิกฤตก็จริงแต่ว่าเห็นโอกาสปลายอุโมงค์แล้วเห็นแสงสว่างแล้วว่าวันนี้ประชาชนจับตาพฤติกรรมการทำงานและตรวจตาการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วไม่ได้ตำรวจไปตรวจจับประชาชนอย่างเดียวแล้วตอนนี้ประชาชนเองก็ต้องตรวจจับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กระทำการไม่ดีหรือว่ามีพฤติกรรมที่ไม่ดีด้วยฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องฝากพี่น้องตำรวจเช่นเดียวกันครับว่าต่อไปนี้ประชาชนก็จะช่วยกันดูท่านในการทำงานแล้วก็คงจะต้องช่วยกันปรับปรุงกระบวนการของท่านให้มากขึ้นนะครับผมเองก็มีพรรคพวกเป็นตำรวจนะครับเราก็พูดคุยเรื่องประเด็นเหล่านี้เหมือนกันเนาะท่านผู้การนะอันนี้พูดตรงไปตรงมาแล้วก็หลายเสียงออกมาก็อยากจะให้มันมีการเปลี่ยนแปลงแหละนะพูดอย่างนี้ดีกว่านะแค่ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้ง3ท่านขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามด้วยนะครับลาไปก่อนครับตกไปเถียงครับสวัสดีครับ
หากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ดๆ และไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่ง อาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเทโรดิจิทัลนะครับเป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับ มีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไร เรามีขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง